นับสนุนโดยหอมเย็นชื่นใจยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอุ้ยอันโอสถสวัสดีครับตอนทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับก่อนที่ผมจะไปถกกันแนะนำแขกรับเชิญของผมก่อนเลยวันนี้ครับสองท่านแรกขวามือของผมนะครับท่านหนึ่งเป็นแกนนำคณะหลอมรวมประชาชนนะครับคุณจตุพรพรหมพันธ์อีกท่านหนึ่งครับอดีตสสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์และจะเป็นว่าที่สสของพรรคประชาธิปัตย์หรือเปล่าในครั้งนี้คุณสิริโชคโสภาสวัสดีครับทั้งสองท่านครับส่วนซ้ายมือของผมครับต้องบอกนะฮะว่า 2-3 วันที่ผ่านมาผมก็ติดตามข่าวสารของท่านนะฮะว่าตกลงท่านจะไม่อยู่กับพรรคประชาชนแล้วใช่หรือไม่ไปมารายชื่อที่ออกมาว่าผู้สมัครมีชื่อท่านกลับไปอยู่นะในลิสต์ของพรรคประชาชนตกลงเป็นยังไงกันแน่นะครับท่านเป็นสสบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรคประชาชนและคณะกรรมาธิการการทหารสภาผู้แทนราษฎรนะครับคุณวิโรจน์ลักษณะดีศรครับสวัสดีครับขอบคุณทั้ง3ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับเอาอย่างนี้ประเด็นของคุณวิโรจน์ผมคุยแน่นอนประเด็นของคุณสิริโชคผมคุยแน่นอนแต่ผมอยากจะคุยเรื่องนี้ก่อนฮะเรื่องของไทยกัมพูชาพี่ตู่จตุพรครับอย่างนี้วันนี้มีรายงานนะอย่างที่ทุกท่านทราบข่าวแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีของ F16 นะที่มีการลงไปทิ้งบอมเขาเรียกว่าทิ้งไข่ใช่ไหมฮะที่ปอยเปตนะเมื่อเวลา 13 นาฬิกาที่ผ่านมานี่เองนะครับเครื่องบินขับไล่ F16 ของทางด้านของกองทัพอากาศเปิดฉากโจมตีทางอากาศนะครับเป้าหมายทิ้งระเบิด2 ลูกใส่ตำแหน่งฐานปฏิบัติการทางการทหารกัมพูชาที่เขตที่ 5 เมืองปอยเปตเดี๋ยวจะมีภาพขึ้นนะฮะคุณผู้ชมครับโดยเป้าหมายโจมตีในครั้งนี้คุณผู้ชมครับคืออาคารที่เป็นศูนย์กลางเขาบอกเป็นศูนย์กลางของเครือข่ายแก๊งสแกมเมอร์รวมถึงคลังอาวุธของฝั่งของกัมพูชาด้วยนะครับนอกจากนี้ฮะทางกองทัพภาคที่ 1ยังมีการตรวจสอบไปตรวจพบกัมพูชาซ่องสุมกำลังพลอยู่ด้วยบนพื้นที่ดังกล่าวลักษณะน่าจะเป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทยเราเลยปฏิบัติการก่อนไอ้ภาพเหล่านี้แบบนี้ครับเราคงจะเห็นเพิ่มขึ้นใช่หรือไม่พี่ตู่นับจากนี้เป็นต้นไปคือความตั้งใจนะครับของฝ่ายความมั่นคงเนี่ยซึ่งก็ได้ประกาศเป็นในว่าจะให้จบก่อนปีใหม่แล้วก็กลายเป็นความเชื่อให้กกต.ไปจัดการเลือกตั้งคุณแสวงบุญมีเนี่ยจากองค์กรคุณธรรมต้นแบบกกต.เนี่ยนะครับคือผมอันนี้แปลว่าอะไรนะเขาได้รับรางวัลนะครับคุณธรรมต้นแบบแบบไหนก็ไม่รู้แต่ว่าเอากันว่าถึงขนาดประกาศว่ามีระเบิดมีสงครามอย่างไรก็จะจัดการเลือกตั้งได้แต่ความเห็นผมก็พยายามทักกันมาตั้งแต่ต้นว่าความเป็นจริงนั้นเนี่ยสงครามมันควรจะเสร็จซะก่อนแล้วจึงจะรับสมัครรับเลือกตั้งจะหาช่องทางข้อกฎหมายอย่างไรก็ตามเพราะนักการเมืองเนี่ยพอยืนระยะเนี่ยมันต้นทุนต่ำนะและจะสังเกตดูว่าผลโพลของนิด้าเนี่ยนะครับซึ่งก็ถือว่าแม่นยำที่สุดในพศนี้เนี่ยคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจไม่ว่าจะเลือกพรรคการเมืองหรือว่าจะเลือกคนที่จะไปเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นอันดับ1ทั้งคู่ที่ยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกดังนั้นเนี่ยนะครับมันจึงเป็นช่องว่างกับสถานการณ์สมมุติว่าเนี่ยครับถ้าสงครามจบได้ก็ดีไปแต่ว่าถ้าไม่จบแล้วมันล้ำเข้ามานะครับล้ำเข้ามานอกเหนือจากชายแดนทีนี้ก็จะกลายเป็นช่องว่างให้ผู้บัญชาการฐานบกจะประกาศใช้กฎอัยการศึกทั่วราชอาณาจักรหนีกันไม่ออกนะครับและเราก็พอจะคาดการได้ว่าหลังจากกฎอัยการศึกจะกลับมาเลือกตั้งตามปกติเนี่ยไม่ง่ายนะครับให้ดูปรากฏการณ์ปี 57ขณะที่ไม่มีสงครามไทยกัมพูชาดังนั้นเนี่ยนะครับณขณะนี้เนี่ยที่มีการประเมินว่าจะจบก่อนสิ้นปีจะโดยความเชื่อว่าหลังจากที่กองทัพไทยได้ไปยึดทุกจุดเนี่ยนะครับกองทัพภาคที่1 17 จุดกองทัพภาคที่2 11 จุดรวมแล้วเนี่ยนะครับ28 จุดอยู่ในมือเป็นที่เรียบร้อยแล้วมหาอำนาจอย่างประเทศจีนเนี่ยซึ่งวันนี้เขาก็เดินทางนะครับคุยกับไทยคุยกับกัมพูชาเนี่ยว่าจะมาเป็นผู้ยุติแต่สงครามนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่ใครการันตีกันไม่ได้เพราะบทเรียนการเจรจาหยุดยิงเมื่อรอบ28 กรกฎาคมมันคือความเลวร้ายนะเพราะนะครับทำให้ระยะเวลา4 เดือนนั้นเนี่ยฝั่งกัมพูชาเขาไปตั้งหลักนะครับเตรียมการที่จะรับมือกับประเทศไทยถ้าเทียบในสงครามระยะเวลาเดียวกันนั้นความเสียหายเนี่ยนะครับระหว่างรอบแรกกับรอบนี้ก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเขารับมือตามลำดับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับระยะเวลาถัดจากนี้ไป
ว่ามันจะจบจริงตามสิ้นเดือนหรือไม่ แต่ว่าถ้าไม่จบนะครับแน่นอนที่สุดเนี่ยคือหลายคนอาจจะคาดการณ์กันว่าการเมืองภายในกัมพูชาจะเปลี่ยนแปลงบางคนก็วิเคราะห์ว่าอังเคิลเขาจะหนีไปต่างประเทศแต่ผมก็มองเห็นว่าคนเหล่านี้เนี่ยมันปักหลักสู้ตายเหมือนกับซัดดัมฮุสเซนอย่างไรกัดดาฟีอย่างไรนะครับเขาก็ไปอย่างนั้นทีนี้ก็อยู่ที่การประเมินในแต่ละสถานการณ์กันคือผมยังมองว่าสงครามนี้นะครับเราปรารถนาให้จบตามที่ว่าแต่ถ้ามันยังไม่จบนั้นเนี่ยสถานการณ์ทางการเมืองต้องคิดอ่านกันว่าเดี๋ยวมันจะเกิดวิกฤตสถานคือลองดูว่าให้นักการเมืองเนี่ยนะครับซึ่งก็ไม่มีทางหลีกเลี่ยงนะกกตประกาศรับสมัครยังไงก็ต้องไปสมัครทีนี้พอไปหาเสียงที่นู่นยิงกันโครมจะไปยังไงนะครับทหารก็ตายประชาชนก็ตายเดือดร้อนกันนักการเมืองมาหาเสียงเลือกตั้งและฟาดกันด้วยในประเด็นนี้เห็นไหมบรรยากาศมันไม่ได้นะครับคือผมมองอย่างนี้นะไม่ใช่ว่าจะไปขัดขวางการเลือกตั้งผมก็อยากให้การเลือกตั้งผมเนี่ยเลือกตั้งเนี่ยเป็นผ่านมาเนี่ยเลือกตั้งสำเร็จ2 ครั้งได้เป็นผู้แทน2 รอบเลือกตั้งโมฆะ2 ครั้งกกตรับรองสภาผู้แทนราษฎรรายงานมีบัตรเรียบร้อยเลือกตั้งเป็นโมฆะ2 รอบและอยู่ระหว่างพระราชกฤษฎีกาแล้วถูกยึดอำนาจ2 รอบ6 ครั้งนี่เห็นหมดดังนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าต้องการเลือกตั้งสำเร็จนะบรรยากาศมันต้องได้ด้วยบางทียิ่งรีบมันก็ยิ่งช้านะเวลาเรานั่งเวลาอยู่เป็นนักการเมืองเนี่ยนะไม่ได้เนี่ยนะครับต้องจัดการเลือกตั้งให้ได้ต้องนู่นให้ได้สุดท้ายเป็นไงคนจัดก็ติดคุกนะครับและไอ้คนที่อยากจะไปต่อนะครับก็ถูกยึดอำนาจผมบอกให้สติให้หลักว่าความเป็นจริงนั้นเนี่ยควรจะให้เรียบร้อยก่อนแต่วันนี้กกตเขาไม่ฟังคุณธรรมต้นแบบเขาจะเดินไปอย่างนี้นี่อันนี้คือมุมมองของคุณตู่จตุพรเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมรับฟังข้อมูลนะฮะเราก็มาวิเคราะห์กันนะฮะเดี๋ยวได้เรียนถามทั้ง2 ท่านในประเด็นเดียวกันเลยนะครับอันนี้ก่อนที่จะไปที่คุณวิโรจน์คุณสิทธิโชคมองต่างหรือมองเห็นตรงกันกับที่คุณตู่พูดเกี่ยวกับเรื่องของสงเนี่ยที่มันจะจบไม่จบเนี่ยสิ้นปีเนี่ยแล้วมันจะมีปัจจัยอะไรที่จะทำให้ไม่จบคือเรื่องของสงครามเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากที่จะเดาได้นะครับเพราะว่าอย่างกรณียูเครนกับรัสเซียเราก็คิดว่าน่าจะจบเร็วใช่ไหมครับเพราะรัสเซียนี่เป็นมหาอำนาจแล้วยูเครนนี่ประเทศเล็กนิดเดียวทุกคนคาดการณ์ว่าไม่เกิน6 เดือนจบแน่แต่จนถึงวันนี้ครับก็ยังไม่จบ3 ปีแล้วนะครับแล้วก็ไม่มีการเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมค่อนข้างที่จะเห็นด้วยกับคุณจตุพรนะครับจริงๆมันควรจะจัดการในเรื่องของความมั่นคงให้เรียบร้อยก่อนที่จะมีการเลือกตั้งแต่ว่าก็เป็นที่น่าเสียดายว่าคุณอนุทินพรรคภูมิใจไทยแกเลือกที่จะยุบสภานะครับแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาซึ่งอย่างที่คุณจตุพรบอกว่าสมมติว่าผมไปสมัครคุณวิโรจน์ไปสมัครเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะเลือกตั้งจริงหรือเปล่าวันที่8นะครับเหมือนเป็นปักธงไว้8 กุมภาก็ต้องตามนั้นแต่รัฐธรรมนูญเนี่ยมันกำหนดว่าจะต้องเลือกตั้งนะครับพร้อมกันวันเดียวกันให้ได้ใช่ไหมครับทั่วประเทศทีนี้ถ้าไม่ได้ก็ต้องเลื่อนทีนี้พอเราเหมือนนักมวยเนี่ยเราต่อยมวยไทย3 ยกครับนี่กลายเป็นมวย12 ยกขึ้นมาผมว่ามันก็ยากและผมก็ยังมองไม่ออกว่าจะทำยังไงนะครับจนถึงปัจจุบันนี้จริงๆผมคาดการณ์ว่ากกตน่าจะเลื่อนไปก่อนโอเคนะครับแต่การว่ากกตบอกว่าวันที่8เป็นวันเลือกตั้งแล้วก็ไปดูอีกทีตามสถานการณ์ซึ่งอันนี้ผมว่าบรรยากาศในการเลือกตั้งเนี่ยโดยเฉพาะแถวตะเข็บชายแดนเนี่ยมันก็ยากอยู่นะครับว่าประชาชนยังกังวลในเรื่องของระเบิดเรื่องของความปลอดภัยแล้วนักการเมืองไปหาเสียงติดป้ายเนี่ยนะครับอันนี้เราดูในสภาพที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เป็นเพราะเหตุนี้หรือเปล่าฮะที่ทางฝ่ายทหารก็พยายามที่จะปฏิบัติการให้ครบจบให้เร็วที่สุดก่อนสิ้นปีนี้ซึ่งมันไม่ควรจะอิงกับการเมืองครับจริงๆในการทหารเนี่ยมันควรจะตามยุทธศาสตร์ที่กำหนดและไม่ควรจะมาอิงการเมืองจบเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นคุณวิโรจน์มองไงครับคือในประเด็นในเรื่องความมั่นคงเนี่ยมันจะต้องตัดเรื่องการเมืองออกจากภารกิจด้านความมั่นคงก่อนนะครับคือไม่อย่างนั้นเนี่ยคือมันเอามาพัวพันไม่ได้นึกภาพไหมครับว่าจะต้องจบเพื่อการเลือกตั้งเนี่ยนะครับมันต้องจบเพราะต้องการจะจบนึกภาพไหมฮะมันจะได้จบจริงๆไงเอางี้ก่อนฮะสงครามไทยกัมพูชาครั้งนี้มันแตกต่างจากปี54อย่างชัดเจนนะครับปี54เนี่ยเรารบกันด้วยเป้าหมายของฮุนเซนเนี่ยคือการสร้างความนิยมทางการเมืองนะครับปลุกกระแสชาตินิยมทางฝั่งกัมพูชาซึ่งผมคิดว่าในวันนั้นเนี่ยทางพี่เล็กเนี่ยนะครับคุณสิริโชคเนี่ยน่าจะรู้ดีเพราะว่าตอนนั้นก็เป็นผู้แทนแล้วก็รบกับทางกัมพูชาตอนนายกก็นายกอภิสิทธิ์ใช่ไหมครับตอนนั้นเนี่ยเป้าหมายเนี่ยคือ
คือทางฮุนเซนเนี่ยเขาสร้างความนิยมทางการเมืองในปี 54 มันมีโอกาสจบง่าย แต่สงครามคราวนี้เรารบกับผลประโยชน์ของฮุนเซนนั่นก็คือเงินสแกมเมอร์มันคือต่างกันผมตั้งคำถามระหว่างรบกับอะไรความนิยมทางการเมืองที่เขาพยายามที่จะสรรสร้างขึ้นมาเนี่ยพอเขาตกเป็นรองการยอมแพ้มันง่ายถูกไหมแต่ตอนนี้มันลบกับกระเป๋าสตางค์ของเขาเดิมพันมันสูงปีหนึ่งมัน400,000 ถึง 700,000 ล้านบาทที่กัมพูชาที่ทั่วโลกกำลังลุมสกรัมเขาอยู่เนี่ยล่าสุดที่ทางรัฐบาลจัดมีการประชุมนานาชาติเรื่องของการป้องกันและปราบปรามสแกมเมอร์ทางฝั่งกัมพูชาปรากฏว่ากัมพูชาผู้ต้องหาก็ไม่มาซะอีกไม่มีใครมาไม่ส่งตัวแทนมาด้วยไม่มาเลยนะครับแล้วก็วันนี้ผมเข้าใจว่าทางผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงสาธารณะนะหลิวจงอี้นะครับจากจีนนะครับก็ยืนยันชัดเจนว่าทางรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเงินสแกมเมอร์ท่านพูดอย่างนั้นใช่ฮะครับแล้วที่สำคัญที่สุดคืองี้ผมต้องแก้ข่าวให้กับกองทัพอากาศนิดนึงคือข่าวส่วนใหญ่มักจะลงว่าปฏิบัติการทางอากาศเนี่ยแอร์สไตรค์ของเราเนี่ยนะครับที่ไปหย่อนระเบิดเนี่ยนะครับมักจะบอกว่าเราไปหย่อนระเบิดที่ฐานสแกมเมอร์จริงๆไม่ใช่นะใช่ไหมฮะฐานสแกมเมอร์เนี่ยคือเป็นผลพลอยได้ทหารเขามีแต่หย่อนระเบิดลงไปที่เป้าหมายทางการทหารคือพบว่ามีการซ่องสุมกำลังซ่องสุมอาวุธนะครับแต่ปรากฏว่ามันไปประจวบเหมาะเป็นที่เดียวกันตรงนี้ผมยืนยันว่ามันเป็นจุดสำคัญมากๆที่จะบ่งชี้ว่าอาวุธทางการทหารไปอยู่ในฐานสแกมเมอร์ได้ยังไงอาวุธทางการทหารก็ย่อมเป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลกัมพูชาแล้วไปอยู่ในฐานสแกมเมอร์นั่นก็ชัดเจนแล้วว่ารัฐบาลกัมพูชาหรือผู้มีอิทธิพลหรือผู้มีบารมีทางการเมืองของกัมพูชามีส่วนเกี่ยวข้องกับเงินสกปรกจากการหลอกลวงออนไลน์หรือสแกมเมอร์นะดังนั้นเนี่ยวันนี้เราลบกับกระเป๋าสตางค์ซึ่งเขาสู้ตายอยู่แล้วและผมคิดว่ากรณีที่ทางกองทัพพยายามที่จะให้จบเพราะว่าเรามีการตรวจจับอาวุธทันสมัยใหม่ๆของกัมพูชาการลบครั้งนี้แตกต่างจากการลบครั้งแรกนะครับเมื่อเดือนกรกฎาคมเราสังเกตไหมครับว่าอาวุธที่ยึดได้กัมพูชามีอาวุธใหม่เอาว่าจากประเทศไหนเราไม่กล่าวโทษกันแต่แสดงว่าเขามีเงินซื้อไงถูกไหมฮะทั้งโดนซุยไซโดนหรือโดนฆ่าตัวตายหรืออาวุธใหม่ๆอาวุธทันสมัยเนี่ยเขามีเงินไงฮะดังนั้นเนี่ยตอนนี้ทางการทหารมันต้องแยกออกจากการเมืองนิดนึงก่อนดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าการทหารก็ต้องยึดภูมิประเทศสำคัญยึดพื้นที่ทางยุทธวิธีที่สำคัญแต่ต้องยอมรับว่าพื้นที่ที่เรียกว่าเส้นจำกัดการรุกเราไม่สามารถยึดภูมิประเทศนั้นได้เราทำได้แค่การปฏิบัติการทางอากาศเพื่อทำลายแสนยานุภาพทางการทหารเท่านั้นแต่สิ่งที่ต้องทำควบคู่กันและถ้าไม่ทำมันจะไม่จบก็คือการตัดเส้นเงินก็ต้องยอมรับว่ายุทธปัจจัยของกัมพูชาที่สำคัญที่สุดตอนนี้เราพุ่งเป้าไปที่น้ำมันจะทำก็ทำไปก็เป็นหนึ่งในยุทธปัจจัยนะครับแต่ยุทธปัจจัยที่สำคัญที่สุดคือเงินสกปรกที่กัมพูชาหลอกเอาเงินคนไทยไปซื้ออาวุธมายิงประเทศไทยถ้าสกัดกั้นตรงนี้ไม่ได้สักพักหนึ่งนึกภาพไหมฮะเดี๋ยวเขาก็ซื้ออาวุธมายิงเราใหม่งั้นชีวิตมันจะกลายเป็นว่ามันวนลูปอยู่อย่างเงี้ยมันสันติภาพไม่จริงฝ่ายนั้นมันก็เอาปืนมันเล็งอยู่ที่บ้านเราอยู่ตลอดเวลาสักพักมันมีเงินมันก็ไปซื้อกระสุนมายิงเราอีกดังนั้นผมคิดว่าวันนี้เราทำงานเห็นไหมนี่คือภัยความมั่นคงใหม่นี่เขาเรียกว่าเป็นไฮบริดวอร์แฟร์หรือว่าสงครามผสมผสานซึ่งกองทัพไม่สามารถดำเนินการตามลำพังได้กระทรวงพาณิชย์ก็ต้องร่วมด้วยกระทรวงการต่างประเทศนี่ยิ่งเป็นแม่งานใหญ่กระทรวงการคลังที่กำกับกรมสรรพากรก็ต้องจัดการด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ดูแลตำรวจไซเบอร์ก็ต้องจัดการด้วยนายกที่ดูแลปปงก็ต้องร่วมด้วยถูกไหมธนาคารแห่งประเทศไทยกลตก็ต้องร่วมด้วยเห็นไหมมันเป็นสงครามผสมผสานจริงที่ถ้าอยากจะจบเร็วต้องตัดเส้นเงินกัมพูชาให้ได้นั่นคือกล่องดวงใจของเขาณตอนนี้และเขาต้องสู้ตายเขาต้องสู้ตายเห็นแสดงว่าเห็นด้วยกับที่คุณตู่บอกว่าเขายังไงเขาสู้ตายอยู่แล้วงานนี้คืออย่างนี้ฮะคือเราต้องตั้งธงเอาให้จบแต่ว่าถ้ามันจบก่อนเลือกตั้งก็เลือกตั้งไปผมคิดอย่างนี้นะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าถ้ามันไม่จบสมมติยังยิงกันตุ้มต้ามเนี่ยผมพูดจากใจนะเราไปฝืนเลือกตั้งคนก็ไม่กล้าออกมาเลือกคือผมเพิ่มเติมนิดก็คือว่าเมื่อตั้งใจให้จบก่อนสิ้นปีเนี่ยคุณจะรีบสมัครไปทำไมนะครับวันที่27ถึง31ก็หลังปีใหม่ที่ถ้ามั่นใจจบมันก็พิสูจน์ง่ายนิดเดียวไม่ใช่กี่วันเนี่ยเห็นไหมไอ้วิธีคิดนะครับก็คือหมายความที่สิริโชคบอกว่าจะไปหาเสียงเนี่ยนะครับในเขตพื้นที่ตะเข็บชายแดนอย่างไร
คนที่อยู่ในศูนย์พักพิงเนี่ยนะครับเดินผู้แทนที่เดินแจกการ์ดแจกของไม่ได้เนี่ยเขาก็ด่าแม่ให้เขาจะมีอารมณ์หรือเปล่า มีอารมณ์เขาไม่มีเขามีความเดือดร้อนเนี่ยนะครับออกจากบ้านมาอยู่ที่สถานที่พักพิงความกดดันเต็มคำว่าบรรยากาศในการเลือกตั้งมันไม่เกิดนะครับแล้วทีนี้เนี่ยนะครับไอ้พื้นที่เลยจากชายแดนไปเนี่ยมันจะไปล้านลาได้ยังไงและความเห็นเรื่องสงครามนี่ก็ต่างกันนะแล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องพูดกันไอ้นักรบเนี่ยนะครับที่ตายเป็นทุกวันเนี่ยและคนที่อยู่ในแนวชายแดนปัญหามันไม่จบไงนะครับเพราะว่าหนีการปราศัยวิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่ได้ดีเบตก็ต้องพาดกันมีเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไหมและขนาดนักรบมันยังอยู่ที่ชายแดนแล้วก็ประชาชนยังมีความเดือดร้อนผมก็บอกว่าถ้าเราต้องการจะพิสูจน์ว่ามันจบเร็วจริงนะครับที่ประกาศว่าภายในปีนี้ก็คุณก็รอว่าให้มันจบซะก่อนแล้วก็รับสมัครรับเลือกตั้งแล้วก็หาช่องทางข้อกฎหมายเสียไม่ใช่ว่าสมัครไปก่อนแล้วไปตายเอาดาบหน้าไปเลื่อนปลายนะครับก็เลือกตั้งรอบแรกก็ให้ผู้สมัครผู้แทนไปหลอกเรื่องค่าใช้จ่ายอยู่แล้วไงนะครับที่กกตกำหนดค่าใช้จ่ายโกหกกันทั้งนั้นนะครับทีนี้พอจะขยายเวลาอีกให้โกหก2 ครั้งนะครับก็คือหมายความว่านี่นะครับไอ้วิธีการแบบที่กกตยึดแนวทางเวลานี้ผมเองก็เห็นว่ามันไม่สมเหตุสมผลและทำอวดดีนะครับมีระเบิดมีสงครามจะจัดเลือกตั้งพิเศษนู่นเราไปถามไอ้คนที่เคยติดคุก2 คนแล้วเขาจัดยังไงคุณสิริโชคเหมือนจะซึ่งประเด็นของคุณวิโรจน์เรื่องสแกมเมอร์เรื่องเงินเทาเนี่ยเป็นประเด็นที่น่ากลัวนะครับเพราะว่าผมสังเกตว่าระยะหลังๆเนี่ยมันมีการโทรศัพท์มากขึ้นจากเดิมที่มันหยุดไปใช่มันหยุดไปพักหนึ่งนะครับตอนนี้มันเริ่มถี่ขึ้นใช้ AI ด้วยนะใช่แสดงให้เห็นว่ามันเกิดความผิดปกติแล้วผมยังสังเกตว่าเงินบาทเนี่ยมันแข็งขึ้นเรื่อยๆนะครับจนแข็งจนแบบน่ากลัวนะครับซึ่งปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจเราก็ไม่ดีนะครับแล้วก็ผมมองว่าขนาดเราลดดอกเบี้ยแล้วนะครับนโยบายลดดอกเบี้ยนโยบายแล้วนี่ก็ยังแข็งอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีความวิตกกังวลว่าตรงนี้มันน่าจะไปผูกกับเรื่องของการฟอกเงินนะครับซึ่งตอนนี้มันยิ่งฟอกมากขึ้นก็แสดงเห็นว่าถ้าเราโยงกลับไปกัมพูชาเนี่ยก็หมายความว่าตอนนี้เขากำลังระดมเงินในการที่จะต้องไปซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์เพิ่มก็เลยต้องกลับมาตั้งคำถามว่าแล้วมันจะจบได้จริงเหรอเป็นคำถามที่น่าสนใจคุณผู้ชมครับแต่ผมขอเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะทางด้านของศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลนะกำลังจะขยายการประกาศพื้นที่ควบคุมทางทะเลเพิ่มเติมในอีก5 จังหวัดนะครับทุกท่านก็คือชุมพรประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีชลบุรีและระยองในระยะ12 ไมล์ทะเลเพื่อที่จะสกัดการลำเลียงน้ำมันและยุทธปัจจัยไปยังกัมพูชาหลังเริ่มมีการลาดตระเวนจับเรือที่ลักลอบส่งน้ำมันเถื่อนให้กับกัมพูชาคำถามก็คือว่านี่คือการตัดเส้นทางทะเลเพื่อไม่ให้ยุทธปัจจัยไปถึงกัมพูชามันจะส่งผลต่อศักยภาพการรบของกัมพูชาอีกทางหนึ่งหนักหนาสาหัสสำหรับเขาใช่หรือไม่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังคำตอบกันนะฮะเพราะมันจะมีผลด้วยว่าสุดท้ายเนี่ยจะจบลงได้ก่อนสิ้นปีจริงหรือไม่พักสักครู่ครับถกไม่เถียงครับดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology วันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยากลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมครับแขกรับเชิญของผมนะครับคุณวิโรจน์คุณสิริโชติและคุณจตุพรยังอยู่กับเรานะครับอย่างนี้ฮะผมขอทวนสั้นๆนิดนึงแล้วกันนะครับว่าทางด้านของเสนาธิการทหารเรือก็ออกมาระบุนะครับว่าจะมีการขยายประกาศพื้นที่ควบคุมทางทะเลเพิ่มเติมอีก5 จังหวัดนะครับเนื่องจากว่าเริ่มมีการลักลอบน้ำมันเถื่อนเข้าผ่านมาทางเนี้ยไปที่กัมพูชาเพราะฉะนั้นเราจะต้องตัดเส้นทางทางทะเลเพื่อไม่ให้ยุทธปัจจัยไปถึงกัมพูชาคำถามก็คือถามทั้ง3 ท่านนะครับว่าถ้าเป็นแบบนี้คุณวิโรจน์ก่อนเลยนะครับนั่นหมายความว่าศักยภาพการรบของกัมพูชามันจะได้รับผลกระทบ
เยอะมากน้อยแค่ไหนผมไม่แน่ใจว่าคุณวิโรจน์จะมีข้อมูลไหม คืออย่างนี้ครับการตัดเส้นทางลำเลียงน้ำมันเนี่ยมันต้องเป็นงานละเอียดจริงๆเนาะคือจะต้องมีการข่าวทางการทหารที่บ่งชี้ชัดเจนว่าการลำเลียงน้ำมันเนี่ยของล็อตนี้เนี่ยมันเป็นเพื่อทางการทหารหรือระบุสาเหตุไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นการลำเลียงน้ำมันเนี่ยนะครับในเรื่องของเอกชนนะครับอันเนี้ยเราไม่สามารถปิดอ่าวจำได้ไหมที่มีข่าวแรกๆว่าจะปิดอ่าวเนี่ยเราคือปิดภาพรวมเนี่ยจนทำให้ประเทศอื่นที่เขาทำมาค้าขายเขาเดือดร้อนเนี่ยแล้วเนี่ยเราทำไม่ได้ แต่การดำเนินการของกองทัพเรือที่ทำอยู่เนี่ยก็ต้องเป็นงานละเอียดจริงๆถามว่าสกัดได้บ้างไหมได้บ้างแต่ถามว่าเต็มร้อยไหมมันก็ไม่เต็มร้อยคือเอาง่ายๆคือสำหรับภาคเอกชนของต่างประเทศที่เขามีการค้าขายเราทำไม่ได้ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะขยายวงความขัดแย้งแต่ผมถึงบอกไงครับว่าน้ำมันก็ส่วนหนึ่งซึ่งสกัดไม่ได้เต็มร้อยก็ต้องพยายามสกัดแต่ต้องย้ำอยู่ในใจว่าเราปิดอ่าวทำให้ประเทศอื่นที่เขาค้าขายเดือดร้อนไม่ได้นะนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวจะผิดกฎหมายระหว่างประเทศในเรื่องของน่านน้ำทางทะเลอีกหรืออันคลอสอีกนะครับเดี๋ยวจะวุ่นวายเข้าไปกันใหญ่แต่ว่าที่ผมย้ำไงฮะยุทธปัจจัยที่สำคัญที่สุดคือเส้นเงินครับโอเคมันต้องตัดตรงนั้นแล้วผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสมช.จะต้องเอาเรื่องเส้นเงินเนี่ยเป็นเรื่องหลักเลยแล้วเมื่อกี้ผมฟังอย่างทางคุณสิริโชคก็เห็นด้วยนะว่าค่าเงินบาทแข็งขึ้นมาผิดปกติมันสะท้อนว่าแล้วเอาเงินมันไหลเข้ามาหรือเปล่าไงแล้วมันไหลเข้ามาเพื่อการใดไงเข้ามาทำไมตรงเนี้ยธนาคารแห่งประเทศไทยปปงนะครับกลตต่างๆเนี่ยนะครับเพราะเงินบางครั้งเข้ามาในรูปแบบคริปโตด้วยนะครับมันไม่ได้ดูจากบัญชีเดินสะพัดไม่รู้ด้วยนะครับตรงเนี้ยก็ต้องละเอียดละว่าจะทำยังไงไม่ให้ประเทศไทยเรากลายเป็นฐานการฟอกเงินแล้วก็เอาเงินไปซื้ออาวุธกลับมายิงเราอีกอย่างเงี้ยผมว่าตรงเนี้ยคือยุทธปัจจัยสำคัญคุณตู่ครับเรื่องของการตัดเส้นทางน้ำมันอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่สุดท้ายแน่นอนสแกมคือผู้ชำนาญการเรื่องน้ำมันเถื่อนของประเทศไทยเนี่ยเขาลี้ภัยไปอยู่ที่กัมพูชานะเป็นมือลำดับต้นเนี่ยสิริโชคก็รู้จักได้ยินชื่อก็จะได้ยินเห็นไหมทีนี้คือผมเองก็เห็นว่าไอ้ช่องว่าง4 เดือนเนี่ยเขาย่อมที่จะรู้ว่าเขาจะต้องสู้อย่างไรนะครับที่เขาจะต้องเตรียมการตั้งแต่ระดมอาวุธนะครับอาวุธมันผิดแผกแตกต่างมาจากรอบกรกฎาคมแล้วก็เส้นทางอาวุธมันก็แปลกๆนะครับฝ่ายความมั่นคงไทยนี่ก็รู้ดีนะครับประเทศตัวดีทั้งหลายตัวกลางทั้งหลายเนี่ยนะครับก็เป็นต้นทางในการส่งอาวุธทีนี้เนี่ยนะครับพอเรื่องพลังงานเนี่ยนะครับว่าบางส่วนถ้ามาจากไทยเนี่ยสงครามขนาดนี้ถ้ายังมีคนไทยยังไปขายอยู่อีกไอ้นี่เป็นปัญหาแต่ว่าเนี่ยนะครับว่าสกัดว่าไอ้ประเทศอื่นเนี่ยที่เขาขายน้ำมันในกัมพูชาเนี่ยนะครับมิฉะนั้นคงจะพูดเรื่องการปิดอ่าวแบบเบ็ดเสร็จไปแล้วที่กองทัพเรือประกาศก็คือสกัดคนไทยนะที่ไปขายน้ำมันให้กับกัมพูชาที่ให้เขามาเล่นงานไทยต่อเนี่ยคือปัญหาว่าทางการไทยนั้นก็ควรที่จะเด็ดขาดความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับว่าคนที่หาเศษหาเลยในขณะสงครามในเชิงผลประโยชน์ควรจะจับเป็นเยี่ยงอย่างและเนี่ยนะครับในทางการข่าวก็น่าจะมีชื่ออย่างครบถ้วนว่าใครขายน้ำมันให้กับกัมพูชาบ้างนะครับเรายังมาต้องระวังคนไทยที่มีพฤติกรรมเนี่ยไม่ใช่ขายน้ำมันอย่างเดียวมาขายชาติด้วยเนี่ยแต่ว่าของเรามันเสียอยู่อย่างก็คือว่าเหมือนสงวนนามให้คนที่ขายน้ำมันให้กัมพูชาคือมีความเกรงใจกับคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้ความจริงมีชื่อมียี่ห้อกันหมดแล้วนะมีรู้ถึงขนาดนั้นก็รู้กันหมดทำไมจะไม่รู้ฐานเรือเนี่ยตัวดีที่สุดต้องรู้สิทำไมจะไม่รู้เขาต้องมีข้อมูลดีที่สุดทำไมทหารเรือจะไม่รู้แต่ว่าต้องประกาศให้คนไทยเนี่ยนะครับต้องประนามและต้องดำเนินคดีอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่ว่ามือชำนาญการเรื่องน้ำมันเถื่อนเขาก็อยู่คนไทยนั่งอยู่ในกัมพูชาอยู่แล้วรู้จักใช่ไหมฮะคนนี้มือชำนาญการมันก็ได้ยินชื่อเขาได้ยินชื่อชื่อก็ทั้งขอกันอยู่แล้วคือผมมองนี้ว่าการสกัดน้ำมันเนี่ยมันไม่สามารถสกัดต่างชาติขายน้ำมันกับทางกัมพูชาได้นะครับคือเราสกัดเฉพาะคนไทยเพราะเราไม่สามารถไปสกัดต่างชาติเพราะในมุมของผมเนี่ยผมว่ามันไม่ได้มีผลกระทบเท่าไหร่เพราะแม้ว่าคนไทยไม่ขายมันก็มีชาวต่างชาติขายก็ไปขายให้ได้ประเด็นคือถ้ามีเงินเนี่ยอันนี้แหละที่คุณวิโรจน์พูดอย่างที่นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าประเด็นหลักคือรัฐบาลเนี่ยซึ่งจรรักษาการอยู่ต้องจัดการขั้นเด็ดขาดกับสแกมเมอร์เพราะนี่คือหัวใจในการที่จะลบชนะแต่ตอนนี้รักษาการเนี่ยยุบสภาไปแล้วนี่ครับเขาก็บอกว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลชุดใหม่ไม่รักษาการมันทำได้อยู่ครับหรือเปล่าผมไม่รู้นะอันนี้ผมคิดว่าตอนนี้ตั้งหน้าตั้งตาเลือกตั้งในแง่ของรักษาการทำได้อยู่นะครับ
แล้วถ้าไม่ทำตรงนี้ผมว่าสงครามมันจบยาก เพราะผมมีเงินและเงินผมก็ทะลักเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพราะเราสังเกตจากการที่โทรทีขึ้นถูกฮะนะครับคุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะฮะว่าพักหลังเริ่มเจอบ้างไหมฮะคอลเซ็นเตอร์ผมเพิ่งเจอไปนะฮะแล้วผมอัดไว้ด้วยนะ3 สายอ่ะวันนี้ผมโดนไป10 สายครับโอ้แล้วเมื่อวานนี้ก็โดนไปเยอะมากซึ่งจนผมตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกำลังกลับมาอีกแล้วแปลว่าขณะนี้เขากำลังระดมเงินอยู่คือปัญหาคือว่าไอ้ศูนย์กลางบัญชาการเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับหรือว่าจุดใต้ตำตอเผลออยู่ไหนเนี่ยเอาคุณวิโรจน์มีข้อมูลไหมคืออย่างนี้ฮะคือผมย้ำเงี้ยรบยืดเยื้อเนี่ยเราเสียเปรียบนะครับเพราะอะไรเงี้ยงบประมาณที่เราจะซื้ออาวุธเนี่ยเราอยู่บนดินหมดนึกภาพไหมครับการขออนุมัติงบประมาณใดๆเนี่ยมันได้ยินหมดคือมันเปิดเผยอาวุธต่างๆก็ถ้าจำเป็นต้องซื้อจากต่างประเทศก็ต้องขออนุญาตขอมีระบบระเบียบในการซื้อจากต่างประเทศถูกไหมครับว่าจะทำไปเพื่อภารกิจใดแต่กัมพูชาเนี่ยคือใช้เงินสกปรกซื้ออาวุธจากตลาดมืดได้ใต้ดินซื้อใต้ดินได้สามารถจ้างทหารมาลบได้ทหารรับจ้างมาลบได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่ต้องดีแคลร์ไม่ต้องเปิดเผยอะไรนึกภาพไหมคือเรากำลังทำสงครามมันไม่ใช่ระหว่างรัฐต่อรัฐตอนนี้มันกลายเป็นรัฐกับกลุ่มอาชญากรข้ามชาติแล้วตอนนี้นะนึกภาพไหมครับมันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นดังนั้นผมคิดว่ายืดเยื้อเนี่ยนะครับอันตรายมากนะครับแล้วผมคิดว่าถ้าอยากจะจบเร็วเนี่ยก็ผมว่าบนโต๊ะเนี่ยเห็นตรงกันนะครับไอ้เรื่องที่จะสกัดน้ำมันถ้าสกัดเงินได้ก็จะไม่มีเงินไปซื้อน้ำมันแล้วเงินมายังไงก็มาจากเงินเฮาสแกมเมอร์ซึ่งคุณผู้ชมครับท่านหลิวจงอี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงสาธารณรัฐประชาชนจีนนะฮะท่านก็มาประเทศไทยแล้วก็มาหารือประเด็นสถานการณ์ความมั่นคงและการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาตินะครับทางด้านของจีนพูดชัดเจนแสดงความเห็นอย่างชัดเจนว่ารัฐบาลกัมพูชามีความเชื่อมโยงและมีผลประโยชน์ร่วมกับขบวนการสแกมเมอร์ในหลายมิตินั่นหมายความว่าการออกมาพูดของท่านหลิวจงอี้ในครั้งนี้ชัดเจนแล้วนะฮะกัมพูชาคุณเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์แน่นอนอันนี้เป็นการส่งสัญญาณของจีนหรือไม่ที่จีนกำลังจะบอกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วนะว่ามาแล้วนะอยู่ต้องหยุดนะหรือต้องหยุดนะกัมพูชาต้องหยุดไทยต้องหยุดตรงนี้เป็นสัญญาณอะไรหรือเปล่าจากประเทศจีนพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาฟังทั้ง3ท่านครับสักครู่เดียวครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาวยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอจากเกรเตอร์ฟาร์มาโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาเพราะว่าทุเรียนที่เนี่ยมีมาต้นแรกเลยอายุก็ประมาณเป็น100 ปีแล้วค่ะคือมันมีมานานมากแล้วทุเรียนที่เนี่ยเนื้อจะเหนียวแห้งหวานมันนะคะแล้วกลิ่นไม่ฉุนด้วยนะคะจึงได้รับเป็นทุเรียน GI คือผลผลิตที่นี่ไม่เหมือนจากที่อื่นเขาทำงานวิจัยมาแล้วว่ามันมีไอโอดีนและก็วิตามินอ e ีสูงกว่าที่อื่นนะคะก็อยากเชิญชวนนะคะให้มาสั่งซื้อกับ Thailand Postmart นะคะตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือค่ะสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric ยาธาตุน้ำขาวหารคู่49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตกลับกันต่อนะครับคุณผู้ชมยังอยู่กับคุณจตุพรนะฮะคุณวิโรจน์แล้วก็คุณสิริโชคคุณผู้ชมครับอย่างนี้ฮะก่อนที่เราจะไปพูดคุยถามทั้ง3ท่านเกี่ยวกับประเด็นของจีนที่ตอนนี้ท่านหลิวจงอี้มาแล้วก็มาบอกพูดชัดเจนบอกรัฐบาลกัมพูชามีความเชื่อมโยงและมีผลประโยชน์ร่วมกันกับกระบวนการสแกมเมอร์ในหลายมิตินะฮะคุณผู้ชมครับนี่เป็นการส่งสัญญาณของจีนครั้งสำคัญหรือเปล่าบอกว่าหยุดได้แล้วนะนึกออกมาจะเอาจริงแล้วนะพี่ใหญ่มาแล้วนะครับก่อนที่จะไปตรงนั้นคุณผู้ชมครับที่เราคุยกันบอกว่าเหมือนแก๊งคอลเซ็นเตอร์เริ่มกลับมานะอันนี้ที่ผมบอกผมอัดไว้จริงนะฟังเสียงหน่อยไหมกำลังเรียนสายอยู่กับคุณทินโชคกมลกิจถูกต้องไหมคะมีอะไรครับ ขออภัยค่ะเพื่อความปลอดภัยของข้อมูลทางเราต้องทำการยืนยันตัวตนก่อนนะคะขออภัยค่ะสัญญาณขัดข้องขออนุญาตวางสายและทำการติดต่อนี่มาเป็น AI แล้วตอนนี้คือ AI ชัดเจนแล้วเนี่ย3 สายเป็นอย่างเงี้ยผมเลยนี่คือครั้งที่3ผมเลยทนไม่ไหวเลยอัดแล้วลองปลอมเสียงไปมันตอบไม่ถูกไงขออภัยค่ะอะไรเงี้ยคือ
เนี่ยมันทำให้เห็นนะคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมมาหลายท่านบอกเลยเมื่อวานนี้ก็เจอ SMS ก็มาเนี่ยฮะเต็มไปหมดเลยที่บอกวันนี้ก็เจอ3 สายเจอวันนี้3 สายอย่างเงี้ยหลายท่านบอกอย่างนี้นะครับเจอเกือบทุกวันอย่างเงี้ยนั่นหมายความมันกลับมาแล้วสแกมเมอร์นะฮะมันกลับมาแล้วไม่รู้ว่ารีบเร่งหาเงินหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆจีนมาประเทศไทยแล้วบอกว่าอันเนี้ยกัมพูชามีความเชื่อมโยงการที่จีนออกมาพูดแบบนี้แปลว่าจีนเขาต้องขยับแล้วใช่ไหมพี่ตู่คือไม่ใช่แล้วคือจีนเนี่ยนะครับเขาจัดการฝั่งพม่าอย่างเป็นระบบที่สุดหลิวจงอี้ตั้งแต่รอบแรกนะครับเขานะครับเอาคนของเขาไปดำเนินคดีบางคนก็ประหารนะครับกฎหมายเขาแรงแล้วก็จำคุกก็เป็นจำนวนมากมาครั้งนี้เนี่ยนะครับรัฐบาลพม่าเนี่ยอย่างไรก็ตามนะครับเขาก็ต้องทำตามความประสงค์ของจีนเพราะฉะนั้นจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีการทิ้งระเบิดตามลำดับตามที่ภาพปรากฏที่หลิวจงอี้และทางการไทยลงพื้นที่เนี่ยเพราะพวกผมที่อยู่ที่แม่สอดเนี่ยศพนี่นะครับลงแม่น้ำเป็นว่าเล่นนะแต่ว่าทั้งทางการไทยและทางการพม่าต่างคนต่างไม่เกี่ยวศพขึ้นก็ให้ลอยไปนะครับแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเขาจัดการฝั่งพม่าเนี่ยต่อให้ฝั่งพม่าจบอย่างไรถ้าฝั่งกัมพูชามันไม่จบนะครับปัญหามันก็ยังมีอยู่มันระบบเดียวกันหมดการส่งสัญญาณของหลิวจงอี้นั้นผมว่าเนี่ยนี่ก็จะนำไปสู่สถานการณ์เรื่องสงครามว่ามันจะนะครับไม่ฉะนั้นทางการจีนก็ต้องลงเข้ามาจัดการด้วยเช่นเดียวกันผมว่าก็เป็นรหัสหนึ่งของการสื่อสารว่าทางการกัมพูชาเกี่ยวข้องในเรื่องสแกมเมอร์อย่างที่ผมพูดเมื่อตอนต้นว่านะครับว่าเขาวาดหวังว่าเมื่ออเมริกายุติศึกไทยกัมพูชาไม่ได้นี่จีนเนี่ยท้ายที่สุดเขาจะมาแต่ว่าเขาเริ่มต้นโดยการฟาดรัฐบาลว่าเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์ผมว่าดูจังหวะถัดจากนี้ไปว่าเขาจะได้เดินถึงขนาดไหนแต่เขาก็รู้เต็มอกว่าถ้ากัมพูชายังมีสแกมเมอร์อยู่แม้ว่าฝั่งพม่าจะจัดการให้เฮี้ยนก็ตามปัญหามันไม่จบโอเคก่อนที่จะไปที่คุณสิริโชติพูดผมมองมุมสแกมเมอร์เนี่ยครับว่าสแกมเมอร์เนี่ยมันสามารถอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับเพราะ call center มันไปอยู่ในห้องเล็กๆในป่าก็ได้ใช้ลิงก์กับ Starlink แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สแกมเมอร์ต้องมีคือการฟอกเงินนะครับไปฟอกเงินในป่าไม่ได้นะมันต้องมีแหล่งในการฟอกเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรากำจัดแหล่งฟอกเงินได้เนี่ยผมคิดว่ากระบวนการสแกมเมอร์เนี่ยมันสามารถลดลงแล้วแหล่งฟอกเงินนั้นอยู่ที่ไหนเนี่ยโดยความรู้สึกผมเนี่ยผมว่าอยู่ในประเทศไทยใช่ไหมครับก็คุณอนุทินก็ยอมรับไม่ใช่เหรอครับที่คุณอนุทินก็ประกาศว่าเราไม่ใช่ฐานปฏิบัติการสแกมเมอร์แต่เราเป็นฐานของการฟอกเงินซึ่งคุณอนุทินก็รู้นะครับผมถึงบอกนะครับว่าถ้าเราสกัดกั้นการฟอกเงินได้นะครับแล้วไอ้การฟอกเงินเนี่ยมันไม่ใช่แค่นกต่อคนไทยที่เปิดเผยชื่อมานี่มีแต่นอมินีตัวแทนอำพรางทั้งนั้นมันต้องมีคนตัวใหญ่ตัวโตนะครับที่คอยอำนวยความสะดวกซึ่งผมก็ต้องหยิบยืมคำพูดของพลเอกอภิรัตคงสมพงษ์อีกสักครั้งหนึ่งว่าคนเหล่านี้มันเป็นคนไทยหนักแผ่นดินก็ต้องลากคอมันมาติดตารางลากคอมันมายึดอายัดทรัพย์ลากคอมันมาดำเนินคดีก็อย่างที่ทางพี่ตู่จตุพรก็ว่าแต่วันเนี้ยจนถึงวันเนี้ยรัฐบาลไทยยังไม่สามารถลากคอไอ้คนตัวใหญ่ตัวโตคนนั้นน่ะซึ่งผมว่าปปงทราบถึงการปนเปื้อนของเงินสกปรกดีว่ามันไปปนเปื้อนถึงใครบ้างนะครับผมว่าถ้าไม่ทำอย่างนั้นก็จะไม่จบมันก็จะเป็นตัวกลางในการฟอกเงินให้กัมพูชาเอาเงินไปให้มันซื้อน้ำมันเอาเงินไปซื้ออาวุธไปซื้อกระสุนแล้วมันจะจบได้ยังไงแล้วผมบอกนะว่ายิ่งยืดเยื้อเรายิ่งเหนื่อยนะครับประเทศใหญ่จะยิ่งเหนื่อยได้อันนี้คือเรื่องของสแกมเรื่องของการฟอกเงินแต่คราวนี้ประเด็นเรื่องของจีนก่อนผมจะได้ถามว่าจีนเข้ามาผมว่ากับเป็นนิมิตหมายอันดีนะเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเขาชัดเจนอยู่แล้วนะครับอังกฤษชัดเจนอยู่แล้วนะประเทศอย่างญี่ปุ่นเกาหลีใต้ก็ชัดเจนอยู่แล้วฝรั่งเศสชัดเจนอยู่แล้วทั้งฝั่งยุโรปเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วอเมริกาชัดเจนอยู่แล้วนะครับเขาพร้อมร่วมมือกับประเทศไทยในการจัดการกับสแกมเมอร์อยู่แล้วแต่ที่ผมบอกแค่ว่าสแกมเมอร์มันเหมือนกับโจรอ่ะมันต้องมีคนขี่มอเตอร์ไซค์กับคนยิงถูกไหมมือปืนมันต้องมีคนชี้เป้าเหมือนกันอะสแกมเมอร์มันต้องมีคนฟอกเงินนะครับแล้วผมว่าอเมริกาเนี่ยเขาก็หรือจีนเนี่ยเขาก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่ที่เราจะจัดการกับไอ้คนใหญ่คนโตที่ทำหน้าที่ฟอกเงินให้กับแก๊งสแกมเมอร์ของกัมพูชาเหมือนกันนะฮะผมว่าเนี้ยมันต้องไปด้วยกันเนี่ยจังหวะเนี้ยผมว่าถือโอกาสทำความสะอาดบ้านตัวเองก็ได้แล้วก็ดึงความร่วมมือจากทั้งจีนซึ่งผมว่าวันเนี้ย
การเปิดท่าทีอย่างนี้แสดงว่าเขาพร้อมแล้วที่จะร่วมมือกับเราแล้วอเมริกาพร้อมมาตั้งนานแล้วผมว่านิมิตหมายอันดีครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ของเรานะครับ YouTube ใน Tero Digital นะครับแล้วก็ Facebook ในถกไม่เถียง Facebook CH HD News ไปพูดคุยกันต่อนะครับคุณสิริโชคเนี่ยบอกกับผมนอกรอบตอนที่โฆษณาบอกว่าจริงๆเขาอยากจะพูดเรื่องของอาวุธเถื่อนคือเขาไปได้ข้อมูลมาแล้วเคยคุยกับวิกเตอร์บูธก่อนหน้านี้ด้วยเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธน่าสนใจมากนะคุณผู้ชมครับไปพูดต่อกันในออนไลน์สำหรับทีวีนะครับขอทั้ง3ท่านก่อนครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับกลับมากันต่อนะครับถกไม่เถียงช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับกราบขออภัยปรับทางเทคนิคนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมครับก็เลยอาจจะนานนิดนึงนะครับไม่เป็นไรพูดคุยกันต่อฮะคุณผู้ชมก่อนที่จะไปฟังนะฮะแขกรับเชิญของผมทั้ง3ท่านแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของไทยกัมพูชารวมถึงการเมืองด้วยนะครับอยากให้คุณผู้ชมมาช่วยกันโหวตนิดนึงฮะเราตั้งคำถามท่านว่าคุณคิดว่าการปะทะจะจบลงก่อนสิ้นปีได้หรือไม่เป็นคำถามเดียวกันที่เราถามไปเมื่อวานนี้นะฮะได้ไม่ได้กับไม่แน่ใจนะครับรบกวนท่านช่วยโหวตเข้ามาหน่อยตอนนี้ 6,000 โหวตแล้วนะฮะอยากจะขอสัก10,000ได้ไหมสัก10,000 โหวตนะครับดูกันหน่อยนะฮะคุณผู้ชมยังอยู่กับคุณวิโรจน์ลักษณะอดิศรนะครับสสบัญชีรายชื่อแล้วก็รองหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์แกนนำคณะหลอมรวมประชาชนและคุณสิริโชคโสภาอดีตสสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์และล่าสุดก็มีข่าวแว่วว่ากลับลงสมัครในนามของพรรคประชาธิปัตย์ครับแล้วอันนี้เดี๋ยวได้พูดคุยกันอย่างแน่นอนนะครับแต่ผมขอต่อกันนิดนึงเกี่ยวกับประเด็นของไทยกัมพูชาก่อนเรื่องของอาวุธแน่นอนแหละถ้าไม่มีเงินมันก็ซื้อไม่ได้แล้วถ้าซื้อแบบทางการแบบเอาเงินบนดินแล้วซื้อกันเป็นทางการเนี่ยใช้เวลานานแน่นอนก็ต้องโอ้โหเขียนเรื่องที่อะไรก็ว่าไปต่างๆมากมายแต่ถ้าซื้อแบบใต้โต๊ะซื้อแบบใต้ดินตลาดมืดพร้อมที่จะซัพพอร์ตอยู่แล้วนั่นคือข้อที่1แล้วไอ้เงินที่มาซื้อมันมาจากไหนก็มาจากสแกมเมอร์เขาเนี่ยไอ้วงจรตรงเนี้ยมันจะไม่จบไม่สิ้นถ้าอย่างที่คุณวิโรจน์บอกแล้วทั้งอีก2ท่านก็เห็นด้วยก็คือว่าต้องตัดวงจรสแกมเมอร์ผมว่าต้องตัดวงจรฟอกเงินครับฟอกเงินก่อนเพราะสแกมเมอร์มันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆโอเคตัดวงจรฟอกเงินเพราะฟอกเงินมันเป็นอะไรที่มันทำยากกว่าแต่สแกมเมอร์นี่มันหาง่ายผมจะไปรีครูทคนไปขังคนให้มาหลอกในหาง่ายแต่สุดท้ายมันจะมาตายกับการฟอกเงินถ้าเราบีบเราสามารถจัดการกับการฟอกเงินเนี่ยพวกนี้ไม่รู้จะเอาเงินไปฟอกที่ไหนอย่างผมยกตัวอย่างที่ผมทะเลาะคุณจตุพรมาตลอดนะครับช่วงนั้นก็คือทะเลาะกันวิกเตอร์บูธวิกเตอร์บูธคือใครยังไงอธิบายให้คุณผู้ชมบางท่านอาจจะยังตอนนี้เป็นนักการเมืองนะครับที่อยู่รัสเซียตอนนี้วิกเตอร์บูธนี่คือเขาเป็นเจ้าพ่อของการค้าอาวุธเถื่อนของโลกเลยอันดับ1ของโลกเลยตอนค้าอาวุธเถื่อนเป็นเจ้าพ่อเลยสุดยอดของเบิร์นหนึ่งเลยมีหนังเรื่องวิกเตอร์บูธด้วยแล้วบังเอิญเนี่ยเขามาติดคุกในประเทศไทยครับแล้วผมก็มีโอกาสเข้าไปพูดกับเขาเป็นการส่วนตัวในคุกไปคุยกับเขาทำไมก็ตอนนั้นเราอยากรู้ว่าอาวุธที่คนเสื้อแดงใช้เนี่ยมันมาจากเขาหรือเปล่าตอนนั้นนะครับก็นี่คือย้อนกลับไปยุคนั้นในยุคสมัยที่โอเคที่เห็นในการพิการที่ทะเลาะกันเนี่ยแล้วอภิปรายผมในสภาก็มาจากเรื่องวิกเตอร์บูธแล้วไงได้ข้อมูลอะไรก็เขาก็เล่าให้ฟังว่าวิธีการซื้อขายอาวุธเถื่อนมันทำยังไงซึ่งผมบอกว่ามันน่ากลัวมากขอให้คุณมีเงินเนี่ยคุณจะเอาอาวุธอะไรก็ได้วันนี้เนี่ยถ้ากัมพูชามีเงินเนี่ยจะเอาอะไรได้หมดนะมันขนส่งทางเครื่องบินมาให้เลยทางเครื่องบินเลยทางเครื่องบินเลยครับเครื่องบินแบบเครื่องบินทหารมันก็เอามาได้โอ้แสดงว่าเงินต้องเยอะถ้ามีเงินมันทำได้หมดนะครับแล้วก็วิธีการโอนการอะไรเนี่ยมันก็ต้องผ่านศูนย์กลางก็คือประเทศไทยนั่นแหละครับแต่ตอนนั้นยังไม่มีคริปโตแต่พอมันตอนนี้มันง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะใช่ไหมครับสมัยก่อนมันยากหน่อยสมัยนี้มันง่ายผมถึงบอกว่าไอ้ไปจัดการสแกมเมอร์เนี่ยมันปลายเหตุต้นเหตุที่ต้องจัดการคือการฟอกเงินซึ่งทำลายเศรษฐกิจไทยด้วยเพราะวันนี้เงินบาทมันแข็งเกินผู้ส่งออกร้องกันนักท่องเที่ยวก็ลดจำนวนลงเพราะอะไรเพราะมาเมืองไทยมันแพงขึ้นใช่มันทำลายทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นรัฐบาลมันต้องจัดการเรื่องนี้แต่ผมก็ตั้งข้อสังเกตนะรัฐมนตรีที่เขาตั้งขึ้นไปตอนนั้นเนี่ยรัฐมนตรีช่วยคลังเนี่ยก็ที่เขาลาออกมันก็มีการเชื่อมโยงให้เห็นว่ามีรูปถ่ายมีอะไรเงี้ยผมก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าทำไมรัฐบาลถึงไม่จัดการกับการฟอกเงินเพราะจัดการฟอกเงินมันไม่ยากเท่าไหร่ถ้าตั้งใจจริงๆเพราะรู้อยู่แล้วมันอยู่ในประเทศไทยพอจัดการตรงนี้ปั๊บเนี่ย
ผมว่าไอ้พวกสแกมเมอร์มันก็จะตายไป แต่ถ้าไม่จัดการตรงเนี้ยสแกมเมอร์มันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆเพราะมันมีที่ฟอกเงิน ก็เหมือนเวลาอเมริกาเขาจัดการกับพวกยาเสพติดเนี่ยเขาจัดการที่การฟอกเงินนะเพราะมันต้องเป็นช่องทางคนค้ายาเสพติดบางคนนี่ต้องฝังเงินอยู่ในโอ่งในดิน เพราะไม่รู้จะเอาเงินไปทำยังไง ใช้ไม่ได้ แต่วันนี้เนี่ยกัมพูชามันฟอกเงินสบายๆเลยนะครับผมสังเกตเพราะว่าสแกมเมอร์มันทำงานเยอะขึ้นพอมันทำงานเยอะขึ้นเงินก็ไหลเข้ามามากขึ้นคนไทยที่เป็นคนแก่ที่แบบเก็บเงินมาทั้งชีวิตออมเงินทั้งชีวิตเนี่ยถูกพวกนี้หลอกต้องฆ่าตัวตายก็จะเพิ่มมากขึ้นสุดท้ายเงินนี้เอาไปซื้ออาวุธฆ่าทหารไทยซื้อแล้วก็ไปซื้อเสียงนะครับเอานักการเมืองชั่วๆเข้ามาผมได้อธิบายเรื่องนี้คือเหตุพศนั้นเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีเครื่องบินมาจากคาซัคสถานสัญชาติจอร์เจียแล้วก็ปรากฏว่าบินลุกล้ำเข้ามาในราชอาณาจักรไทยกองทัพอากาศในขณะนั้นก็บังคับเครื่องบินลำนี้ลงที่ดอนเมืองเมื่อไปค้นปรากฏว่าเป็นขีปนาวุธเต็มลำเลยนะครับรายละเอียดสีโชคงจะเห็นแต่ละรายการทีนี้นะครับสิริโชคเองเนี่ยเขาก็ไปเยี่ยมวิกเตอร์บูธนะครับเพื่อเชื่อมโยงเรื่องคนเสื้อแดงผมก็เป็นผู้แทนราษฎรอยู่เวลานั้นกำลังพิจารณาเรื่องวาระงบประมาณมึงผมก็เอาเรื่องนี้มาฟาดเพราะที่ทักในขณะนั้นก็คือว่าไอ้วิกเตอร์บูธเนี่ยทั้งทางการรัสเซียต่างก็ต้องทางการรัสเซียทางการสหรัฐต้องการตัวทีนี้เนี่ยนะครับในการขอนักโทษเนี่ยนะครับไปดำเนินคดีนะครับในต่างประเทศแต่การขอตัวนั้นนะจะต้องศาลอุทธรณ์เป็นศาลสูงศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับไม่อนุญาตให้ไปอเมริกาแต่ว่าหลังจากสีโชคไปพบพศนั้นเนี่ยนะครับอุทธรณ์ก็มากลับให้ไปอเมริกาส่งตัวนะที่ทักทีนี้นะครับเรื่องมันมาถึงว่าวันหนึ่งเราก็เรียกคณะกรรมาธิการต่างประเทศผมก็ทำเรื่องเข้าไปก็ให้นะครับให้คณะกรรมาธิการต่างประเทศเข้าไปพบวิกเตอร์บูธด้วยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เรียกฝ่ายความมั่นคงมาเพราะเนี่ยครับตอนแรกที่ยึดอาวุธได้เนี่ยครับเหมือนยึดอาวุธกัมพูชาตอนเนี้ยนะครับมาตรการใหญ่โตมากบอกบางส่วนจะต้องเอาทำลายบางส่วนจะนำมาใช้นะครับแต่ว่าเราเป็นผู้แทนราษฎรบอกแค่เอามาลงดอนเมืองนี่ก็โง่แล้วนะถ้ามันเกิดเป็นระเบิดทำลายล้างเนี่ยมันจะมีปัญหาต่อมาเนี่ยนะครับอยู่ดีๆทางการไทยเนี่ยปล่อยตัวอย่างรวดเร็วนะครับพวกนี้ก็ไปอยู่เรือนจำพิเศษเหมือนกับวิกเตอร์บูธไอ้ลูกเรือเนี่ยนะครับที่ขนอาวุธมาเต็มลำอยู่วันดีเนี่ยครับผู้คุมก็ไปตามแล้วก็ฝ่ายมั่นคงไทยก็บอกกลับรีบเอาเครื่องออกนอกประเทศไทยโดยเร็วมากที่สุดผมถามเลขาสมช.ในพศนั้นก็ไหนขึงขังเกือบตายตอนที่ยึดเขาเนี่ยเขาบอกเป็นของร้อนครับท่านคือความจริงก็คือว่าเนี่ยนะครับไอ้เครื่องบินสัญชาติจอร์เจียบินจากคาซัคเนี่ยอาวุธเป็นของเกาหลีเหนือเห็นไหมมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับแต่ว่าเนี่ยนะครับพอมาถึงพศนี้เพื่อจะบอกว่าอาวุธในตลาดมืดเนี่ยนะครับกัมพูชาเนี่ยคือเราเรื่องการฟอกเงินในประเทศเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปล้วงเงินที่เขาสะสมมาเป็นระยะเวลานานคือทางการไทยเรามักจะประเมินกัมพูชาในเรื่องของรายได้ประชากรเรื่องภาษีนะครับของงบประมาณแผ่นดินแต่ลืมนึกไปว่าเนี่ยนะครับไอ้ที่ไม่ได้เข้าเป็นภาษีนะครับเขามีจำนวนมากจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า4 เดือนเนี่ยทั้งนักรบรับจ้างทั้งอาวุธมาเพียบเลยฝ่ายความมั่นคงไทยเนี่ยนะครับก็รู้ว่ามาจากประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะผ่านประเทศเนี่ยนะครับไอ้เจ้ากี้เจ้าการเนี่ยแล้วก็ลำเลียงมานะครับนั่นช่องทางหนึ่งแล้วก็อีกช่องทางอีกประเทศหนึ่งทีนี้ประเด็นหลักก็คือว่าการประเมินเนี่ยนะครับกัมพูชาว่าเขาไม่มีตังค์เนี่ยเป็นการประเมินที่ต่ำมากเพราะเขาเป็นเจ้าสแกมเมอร์เฉพาะไอ้เฉินจื้อคนเดียวเนี่ยนะครับเฉพาะอเมริกาก็490,000 ล้านนี่ไม่นับแล้วมีใครใหญ่กว่าเฉินจื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเงินนอกระบบสู้เพื่อเดิมพันชีวิตมันมีมากของเราต้องขออนุญาตเช่นว่าถ้าเลยงบประมาณนะครับไอ้ที่ไม่ได้อนุมัติไว้ก่อนเนี่ยจะรัฐบาลต้องขออนุมัติจากกกต.ในเวลาที่ยุบสภานะเงอะงุนง่านเนี่ยผมบอกว่าทางสงครามขยายนี่น่ากลัวที่สุดจะเจอกฎอัยการศึกทีนี้เนี่ยครับอาวุธ
จากตลาดมืดในการทอดยาว4 เดือนนั้นนะครับมันเป็นภัยคุกคามและมันถ้ามันง่ายจริงในสงครามรัสเซียยูเครนมันไม่ลากกันมาถึง3 ปีแล้วแม้กระทั่งสงครามเวียดนามอเมริกามาเหนือกว่าทุกชนิดอาวุธทุกอย่างใครคิดว่าวันหนึ่งจะต้องไปอย่างหมดรูปนี่ไม่นับฮามาสปาเลสไตน์นะครับกับอิสราเอลมันจบที่ไหนนะครับทีนี้พอทางการไทยเขามั่นใจเนี่ยนะครับความมั่นใจจนกระทั่งพูดเราก็เคลิ้มว่าสิ้นปีนี้จะจบทีนี้ผมก็บอกว่าแล้วถ้าไม่จบจะเป็นยังไงแล้วใครจะเอาหัวใครมารับผิดชอบบ้างและถ้ามันจบจริงทำไมแม่กกตขยับไปไม่กี่วันเรื่องอะไรเนี่ยนะครับมาสร้างบรรยากาศให้คนเขามีความรู้สึกนะครับผมก็ต้องการเลือกตั้งที่มันสำเร็จอย่างที่ผมบอกว่าผมนี่ผ่านการเลือกตั้งที่มันโมฆะนะครับได้บัตรสสรายงานตัวกกตถูกต้องได้บัตรสสเน็บนะครับโมฆะ2 ครั้งสำเร็จเป็นผู้แทนราษฎร2 ครั้งและเนี่ยนะครับในระหว่างพระราชกฤษฎีกาแบบนี้กำหนดวันเลือกตั้งแบบนี้เป๊ะเลยถูกยึดอำนาจ2 รอบนะครับเพราะฉะนั้นเราแสวงหาความสำเร็จนะครับไม่ใช่ว่าต่อต้านการเลือกตั้งไม่ใช่แต่เราเห็นแล้วว่าเลือกตั้งจะนำไปสู่อะไรณขณะนี้ไปสู่การที่ไม่ได้การเลือกตั้งที่สำเร็จและก็ไม่มีการเลือกตั้งอีกยาวถ้าเดินอย่างผิดพลาดตอนมีอำนาจเนี่ยนะครับคิดว่าสำเร็จทั้งนั้นพอถึงเวลามันไม่ใช่เนี่ยก็นั่นแหละสิซึ่งอันนี้น่ากังวลนะครับเพราะว่าอาจจะมีคนร้องนะว่าการเลือกตั้งเนี่ยไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมเนื่องจากว่าประชาชนในเขตชายแดนเนี่ยยังกังวลยังหวาดกลัวก็เป็นไปได้แต่ทั้งหมดที่พูดมาตั้งแต่ช่วงออนไลน์นี้นะครับก็ให้เห็นผู้ชมว่าไอ้ตลาดมืดมันมีวิธีในการที่จะซื้ออาวุธมาแล้วเราถึงได้เห็นอาวุธที่แปลกๆใหม่ๆที่ทางกัมพูชามีถูกต้องไหมฮะแล้วที่เราไม่เห็นนี่เราไม่เห็นแล้วนี่คือสิ่งที่ผมกังวลคือผมนึกบอกแค่ว่าการเลือกตั้งเนี่ยผมเข้าใจว่ากกตก็ต้องทำตามกฎหมายซึ่งผมก็เคารพเนาะนะครับเพราะทุกคนก็ต้องมีกฎหมายที่ต้องทำตามถูกครับผมถึงบอกว่าตั้งแต่แรกในการสนทนาวันนี้มันต้องแยกออกจากกันนะครับผมว่าแล้วก็หลายคนก็ทักผมมานะว่าทำไมหน้าตาผมไม่สดชื่นก็เมื่อสักครู่ผมก็คุยกับทางคุณทินแล้วก็คุณจตุพรแล้วก็ทางคุณสิริโชคแล้วตอนนี้ผมแบบแทบจะซึมเศร้าแล้วผมดูข่าวแล้วผมเห็นการสูญเสียทุกวันอ่ะผมจะทัวร์ลงผมก็ได้นะแต่ผมอยากให้สงครามยุติโดยเร็วเพราะว่าผมไม่อยากให้ทหารไทยต้องไปเสี่ยงอีกแล้วผมไม่อยากจะต้องเสพข่าวการสูญเสียใดๆนะครับนี่เรามักจะเสพแต่ข่าวการสูญเสียชีวิตถูกไหมครับแต่ว่าทหารที่ต้องสูญเสียอวัยวะบาดเจ็บแล้วครอบครัวของเขาล่ะคือผมเห็นในงานศพแล้วผมเห็นลูกทหารตัวเล็กๆใส่ชุดสีดำผมแบบผมร้องไห้ผมพูดจริงแล้วผมเห็นข่าวรูปขาวดำของทหารเราที่แบบขึ้นมารายวันแล้วผมพูดจริงผมซึมเศร้าคราวนี้การยุติมันต้องตัดเส้นเงินมันต้องจัดการกับการฟอกเงินให้ได้ไม่อย่างนั้นภูมิประเทศหรือพื้นที่สูงข่มที่ทหารไทยเราไปยึดได้เราสังเกตไหมทหารกัมพูชาเขาไม่ยอมนะเขาหยุดอยู่สักพักหนึ่งมาอาวุธใหม่อีกแล้วใช่ครับได้กระสุนใหม่มาอีกแล้วยิงโต้แล้วจะเอาคืนให้ได้อีกแล้วดังนั้นผมว่าณวันนี้มันต้องเป็นการปฏิบัติการร่วมทหารก็ทำหน้าที่ของทหารแต่ส่วนงานความมั่นคงอื่นทางด้านการเงินการฟอกเงินต่างๆเราก็ต้องทำมันต้องทำการต่างประเทศต้องทำไม่อย่างนั้นนะฮะมันชัยชนะที่ได้มาจากการรบมันไม่เสถียรนึกภาพไหมฮะถูกครับคือตราบใดก็ตามเขายังมีเงินที่เมื่อกี้พี่สิริโชคก็บอกว่าขอให้มีเงินแล้วพวกนี้มันเป็นแอร์เฟรดมันขนผ่านเครื่องบินมานะเครื่องบินเอกชนมานะครับแป๊บเดียวใช้เงินสกปรกไม่ต้องมานั่งทำเอกสารอะไรไม่ต้องผ่านงบประมาณกัมพูชาอะไรนะปรินซ์กรุ๊ปจ่ายนะครับเครือข่ายนั้นเครือข่ายนี้เครือข่ายสแกมเมอร์นั้นโน้นนี้จ่ายแป๊บเดียวอาวุธมายิงกับทหารไทยแล้วสิ่งที่ทั้ง3ท่านพูดนะครับโดยเฉพาะเรื่องของอาวุธอันนี้คือมันเป็นที่ประจักษ์เพราะว่าทหารเป็นคนยึดมาได้แล้วก็ให้เห็นว่ามันมีการใช้อาวุธที่เฮ้ยก่อนหน้านี้ไม่มีทำไมตอนนี้มีครับโดรนอย่างเงี้ยนึกออกก่อนหน้านี้รู้สึกไม่ค่อยมีทำไมหลังๆนี้มีนะครับแล้ววันนี้เองนะครับที่ศูนย์แถลงข่าวนะร่วมสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาท่านพันเอกริชาสุขสุวานนท์ท่านเป็นรองโฆษกกองทัพบกนะฮะท่านก็พูดบอกว่าภาพรวมยังคงมีการโจมตีจากฝ่ายกัมพูชาในทุกพื้นที่หนักเบาต่างกันไปนะครับโดยฝ่ายไทยควบคุมพื้นที่ได้หลายจุดนะฮะและกำลังจะสถาปนาความมั่นคงเพื่อป้องกันการตีตอบโต้จากฝ่ายกัมพูชานี่ฮะท่านริชานี่นะครับ
ดังนี้นะครับมีพื้นที่ดังนี้ก็คือจังหวัดอุบลราชธานีช่องอานม้าซำแตจังหวัดสุรินทร์ช่องจอม ช่องเปรอกับช่องระยี แล้วก็ปราสาทคณาทั้งหมดคือพื้นที่ที่เราควบคุมได้แล้วนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าสถานการณ์ตรงนั้นจะสงบนะฮะท่านพูดอย่างนี้นะครับโดยฝ่ายกัมพูชายังคงมีความพยายามโจมตีเข้ามาอย่างที่ท่านวิโรจน์พูดไปเพื่ออะไรฮะเพื่อช่วงชิงพื้นที่คืนครับแต่ท่านก็บอกนะท่านริชาท่านนี้นะครับบอกว่าแต่ฝ่ายไทยยังได้เปรียบอยู่สำหรับพื้นที่ยังมีการรบอย่างหนักหน่วงก็คือบริเวณปราสาทตาควายอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ใช่ไหมครับซึ่งมีจุดยุทธภูมิสำคัญก็คือเนิน350ที่เราพูดกันนะ350จุดสูงคมเนี่ยใช่ครับซึ่งปัจจุบันมีทหารฝ่ายไทย2นายพลีชีพยังไม่สามารถนำร่างท่านออกมาได้2นายนะครับปัจจุบันเราอยู่ในความพยายามและกัมพูชายังระดมโจมตีรุกคืบโจมตีอย่างหนักนะฮะท่านสรุปจำนวนทหารที่เสียชีวิตจากการปะทะนะฮะ20 นายก็คือเพิ่มเติมอีก1นายเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ขออภัยนะ20 นายบวกกับอีก1นายเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ภารกิจนะรวมทั้งหมด21 นายแล้วนะฮะเนี่ยที่คุณวิโรจน์บอกว่า21 นายแล้วนะครับ21 ครอบครัวเนี่ยฮะแน่นอนถ้าจบได้เร็วก็เป็นสิ่งที่ดีผมตอบคอมเมนต์นิดนึงได้ไหมคือคุณจะว่าคุณว่าไปเลยคอมเมนต์ว่าอะไรฮะผมเว้นเรื่องแต่ผมงี้คุณต้องเข้าใจทหารที่เขาไปรบคุณต้องเข้าใจความเป็นห่วงของครอบครัวของทหารเนาะดังนั้นเนี่ยการถ้าเกิดคุณจะด่าคนที่อยากจะให้สงครามมันจบเร็วเนี่ยนะครับผมอยากให้คุณคิดดีๆทหารเรารบเพื่อต้องการยุติการรบนะเราไม่ต้องการรบเพื่อลุกลานนะครับเราต้องการรบเพื่อสกัดกั้นภัยความมั่นคงนะครับเราไม่ได้รบเพื่อแก้แค้นใครนะดังนั้นเนี่ยผมในฐานะที่คนที่ทำงานในกรรมาธิการทหารทำงานกับทหารมา2 ปีเศษนะผมเป็นคนมีเลือดมีเนื้อนะนี่ผมยืนยันนะผมบอกว่าผมพูดตรงๆนะครับว่าเราต้องหาแนวทางในการยุติสงครามนะโดยที่ประเทศไทยเรามั่นใจนะว่าเราจะรอดพ้นจากภัยคุกคามไม่ใช่ว่าอยู่ดีก็ยุตินะแต่มันต้องยุติไงเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้ายืดเยื้อเนี่ยคนเสี่ยงคนตายมันคือทหารไทยไงนะครับแต่ว่ามันจะต้องยุติอย่างไรที่เราจะมั่นใจได้ด้วยว่าภัยคุกคามนั้นอ่ะมันสิ้นสุดหยุดลงด้วยไงมันเป็นอะไรที่ยากไงผมไม่อยากให้จบเร็วไม่มีใครอยากให้ยืดเยื้อถูกไหมผมเห็นด้วยแล้วผมเชื่อว่าประชาชนก็ไม่ค่อยอยากไม่มีใครอยากคือปัญหาหลักนะครับแล้วก็เป็นบทเรียนราคาแพงของประเทศเราเนี่ยคือการปล่อยปละละเลยนะครับปล่อยให้กัมพูชาเข้ามารุกเนี่ยถึง28 จุดนะครับคือปล่อยกันมากว่า10 รัฐบาลนะไม่ใช่ว่าปุบปับเข้ามายึดแต่ว่าสะสมปัญหาพอวันหนึ่งมีเรื่องเนี่ยนะครับเรื่องบูรภาพดินแดนพอขึงก็มาเนี่ยเห็นไหมเวลาผลักออกเนี่ยมันต้องนะครับก็ต้องบาดเจ็บล้มตายกันแบบนี้ทีนี้เนี่ยนะครับโดยความเห็นของผมนะว่าเมื่อเดินกันมาถึงจุดนี้แล้วเอาแผ่นดินที่กัมพูชายึดเอาไปนะทั้ง28 จุดกลับมาเป็นของไทยให้จบเสียมาอยู่ในมือนะครับไม่ใช่ว่าพอเป้งหยุดเหมือนครั้งที่แล้วเห็นไหม28 กรกฎาคมปราสาทตาควายปราสาทคณาและ17 จุดของกองทัพภาคที่ 1ยังไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนั้นนะครับเห็นไหมพอของอยู่ในมือเขาสันติภาพมันไม่เกิดถ้าหยุดยิงแล้วสันติภาพมันเกิดโดยฉับพลันจริงนั้นนะครับทั้งที่ต่อมาเนี่ยนะครับทำมายืนเป็นสักขีพยานทั้งยืนทั้งนั่งเนี่ยก็ยังไม่จบเองการเดินมาถึงรอบนี้ไม่ใช่ว่าเรื่องกระหายสงครามไม่ต้องการเห็นความตายคนตายเนี่ยนะครับเพราะมันเรื่องเจ็บปวดแต่ว่ามันจบลงไม่ได้นะครับถ้าแผ่นดินมันอยู่ในมือกัมพูชาและนี่นะครับมีเรื่องวันไหนก็ได้พวกที่อยู่ชายแดนแต่ลองไปถามทั้งร้อยเลยต้องการให้รบให้มันจบเสียเขาไม่ต้องการเป็นผู้อพยพเป็นเรฟูจีภายในประเทศนะครับมาอยู่ศูนย์พักพิงนะครับหลีกเลี่ยงชื่อว่าศูนย์อพยพอยู่แล้วนะครับไอความรู้สึกแบบนี้คนชายแดนเนี่ยซึ่งเขาเดือดร้อนที่สุดเขายังบอกว่าให้มันจบเสียนะครับครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันว่าผมก็วาดหวังว่าทางการทหารเนี่ยนะครับซึ่งวางเป้าอยากจะจบในเราไม่ได้ไปยึดของเขานะเอาแค่ของเราคืนมาเท่านี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นค่อยหยุดก็มาว่ากันแต่ตราบใดถ้าของเรายังไม่อยู่ในมือเรานั้นนะครับมันสันติภาพมันไม่บังเกิดผมเนี่ยนะครับพาเรื่องสันติภาพปี55นะรบปี54นะ
เอาไปแข่งกีฬากันถึงสนามกีฬาแห่งชาติกัมพูชา แต่ว่ามาคราวนี้พอเรื่องบูรณภาพดินแดนเนี่ยมันยอมกันไม่ได้ และผมเองก็เห็นว่าไปอยู่ดีๆไปจบตอนนี้จบตอนนี้บางแผ่นดินของไทยเป็นของกัมพูชาเนี่ยไม่กี่วันมันก็รบกันอีกนะครับ เพราะฉะนั้นประเทศไทยตั้งแต่ความผิดพลาดมาตั้งแต่ให้กัมพูชาละเมิด MOU มาถึง600 ครั้งนะครับ แล้วเราก็มันกลายเป็นประเทศที่บอสท่านะครับไร้น้ำยาคนเราชาติที่ให้เขามาละเมิดกันได้เนี่ยนะครับดังนั้นพอปัญหามันสะสมผมว่าเราควรจะจบปัญหาแต่ควรจะจบเร็วนะครับไม่ต้องการเห็นคนตายอีกแต่มันไม่มีทางหลีกเลี่ยงในเรื่องบูรณภาพแห่งดินแดนครับอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับมันคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเหตุการณ์ไทยกัมพูชามันก็ส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของการเมืองด้วยแหละการเมืองภายในของเขาเองการเมืองภายในของประเทศของเราเองด้วยถูกต้องไหมฮะคราวนี้ผมขออนุญาตไปต่อนะครับเรื่องของการเมืองนะพอผมโปรยหัวข้อไว้แล้ววันนี้ผมจะคุย2เรื่องก็คือเรื่องของกัมพูชากับไทยแล้วก็เรื่องของการเมืองคราวนี้คุณสิริโชคนั่งอยู่ตรงนี้ผมขอยืนยันนิดนึงนะคุณสิริโชคกลับไปอยู่กับประชาธิปัตย์กลับไปอยู่ประชาธิปัตย์ครับเพราะตอนแรกว่าหลังจากตอนแรกมีบอกไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนเพราะคุณเคยมารายการแล้วเคยถามประเด็นนี้จริงๆผมมันอยู่ประชาธิปัตย์มา30 กว่าปีนะครับเป็นสมาชิกแล้วก็เป็นสสอยู่4 สมัยแล้วก็ไม่เคยคิดนะครับว่าจะต้องออกจากพรรคประชาธิปัตย์แต่บังเอิญมาวันหนึ่งพรรคประชาธิปัตย์อุดมการณ์มันเปลี่ยนไปผมก็เลยออกน้ำตาที่ผมเคยให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็คิดว่าก็คงจะไปหาพรรคใหม่ที่มีอุดมการณ์คล้ายคลึงกันแต่ว่าสุดท้ายมันหาไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าแต่ละพรรคการเมืองเนี่ยมันอุดมการณ์มันคนละอย่างพยายามแล้วนะครับพยายามไปหาพรรคโน้นพรรคนี้นะเขาชวนไปนะแต่สุดท้ายแล้วผมก็มองว่าพอพรรคประชาธิปัตย์กลับมาเหมือนเดิมเนี่ยพอคุณวิสิทธิ์กลับมาเนี่ยผมเห็นทิศทางที่มันดีขึ้น เช่นเราไม่ใช้นโยบายบ้านใหญ่2เราใช้คำว่าประชาธิปไตยสุจริตนะครับเพื่อที่จะปลุกฟื้นให้ประชาธิปัตย์กลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิมในภาคใต้วันนี้เราเห็นสภาพของการใช้ทุนสีเทาเนี่ยมาลงการเมืองมันเป็นอะไรที่ผมว่ามันแย่มากนะครับเพราะเงินเหล่านี้อย่างที่ผมบอกมาก่อนว่ามันเป็นเงินที่ฆ่าพี่น้องประชาชนเป็นเงินที่หลอกเข้ามาแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปซื้อเขาอีกทีหนึ่งแล้วก็มาอยู่ในอำนาจแล้วก็ฟอกเงินต่อสแกมเมอร์ต่อครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ผมเรียกว่า tipping point ก็ได้นะครับซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าวันนี้เนี่ยคนไทยอาจเริ่มที่จะปฏิเสธทุนเทาซึ่งเราหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเราก็พยายามที่จะให้ข้อมูลคุณผู้ชมได้มากที่สุดสุดท้ายก็คืออยู่ที่คุณผู้ชมวันที่8 กุมภาพันธ์แล้วตอนนี้เป็นอย่างนี้นะวันที่8 กุมภาพันธ์เข้าคูหาไปกาท่านก็กาด้วยความที่ท่านเสพข้อมูลเก็บข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์เองแล้วตัดสินใจเอาเองช่วยกันกำหนดอนาคตของประเทศแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะถามคุณสิริโชคต่อคุณอภิสิทธิ์ถ้าคุณอภิสิทธิ์ได้กลับเข้ามาอยู่ในแวดวงการเมืองเต็มที่หรือเป็นรัฐบาลหรืออะไรผมไม่รู้นะในอนาคตคุณคิดว่าฮุนเซนจะมีท่าทีอย่างไรถ้าเป็นคุณอภิสิทธิ์มาผมคิดว่าคุณอภิสิทธิ์แกเป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะครับแล้วก็การทูตแกก็เก่งนะครับแล้วก็เป็นคนที่รอบคอบผมคิดว่าการบริหารจัดการกับฮุนเซนเนี่ยโดยภายใต้คุณอภิสิทธิ์เนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งแรกที่แกจะทำก็เหมือนที่ผมพูดเลยแกก็คงที่จะเล็งเป้าไปที่กระบวนการฟอกเงินการตัดกำลังเหมือนนักมวยครับต้องตุ้ยท้องก่อนให้มันหมดกำลังเพราะถ้าเกิดเรายังไปแบบนี้อยู่เนี่ยแล้วยังปล่อยให้มีการฟอกเงินแล้วก็สามารถซื้ออาวุธเพิ่มเติมอย่างสังเกตอาวุธนะครับที่เขาซื้อเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ค่อนข้างทันสมัยนะแต่ยังโชคดีเขาใช้ไม่ค่อยเป็นถ้าเกิดเขาใช้เป็นถ้าเกิดแม่นยำเนี่ยลองคิดดูอะไรจะเกิดขึ้นและพอสงครามมันยืดเยื้อเนี่ยเขามีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญในการใช้อาวุธเหล่านี้เนี่ยสิ่งที่จะตามก็คือความสูญเสียของคนไทยที่จะเกิดขึ้นผมคิดว่าถ้าคุณอภิสิทธิ์เป็นนายกเนี่ยสิ่งแรกที่จะเป็นนโยบายหลักของคุณอภิสิทธิ์เลยในวันนั้นให้ผมคิดนะครับก็คือการจัดการกับกระบวนการฟอกเงินนั่นคือเหตุผลว่าทำไมปฏิบัติถึงไปยื่นกับปปงให้ดูเส้นทางการเงินอันนั้นก็คือฟุตปรินท์แล้วว่าอันนี้คือสิ่งที่ต้องมาก่อนเพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยมันกลายว่าทุนเทาเนี่ยจะเข้าไปครอบงำทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศไทยโอเค fair enough ต่อคุณวิโรจน์ครับครั้งนี้นะครับโอเคก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของคุณนะครับว่าตกลงคุณ ยังไงก็แน่เพราะว่างงเหลือเกินตอนแรกบอกจะไม่ลงสมัครแล้วใช่ไหมฮะในนามพรรคอันนี้ผมพูดเข้าใจถูกใช่ไหมแล้วก็สุดท้ายคุณก็มาโพสต์บอกว่าผมยังคงทำงานกับพรรคประชาชนเหมือนเดิมครับก็จริงๆแล้วบทบาทในการทำงานกับพรรคมันมีหลายบทบาทนะครับมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอย่างเดียวใช่ไหมครับมันมีงานอีกเยอะแยะครับอย่างพรรคประชาธิปัตย์หรือว่าพรรคเพื่อไทยผมว่าถ้าคุยกันก็รู้ว่ามันมีทั้งงานหลายรูปแบบทั้งงานบริหารพรรคก็ดีนะครับ
หรือถ้าเกิดได้รับฉันทามติจากประชาชนไปทำงานในฝ่ายบริหารเนี่ยก็ยังมีงานอีกเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายงานทั้งงานพัฒนาเครือข่ายสมาชิกมันเยอะไปหมดนะครับดังนั้นเราไม่จำเป็นคือผมก็ย้ำอย่างนี้ครับว่าผมเข้ามากับพรรคอนาคตใหม่เนี่ยผมต้องการเข้ามาเพื่อการเปลี่ยนแปลงให้บ้านเมืองมันดีขึ้น ไม่ได้ต้องการเข้ามาเพื่อเป็นสสงั้นสสมันเป็นแค่กลไกทางผ่านเพื่อให้ผมสามารถทำงานร่วมกับพรรคในการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองนะให้มีอนาคตขึ้นให้มีการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกเกิดขึ้นถูกไหมครับแต่ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันมีหน้างานอื่นที่มีความสำคัญไม่แพ้กันเนี่ยมันก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องจำเพาะเจาะจงยึดติดกับตำแหน่งนะครับหลายคนแล้วผมคิดว่ามันเป็นการเขาเรียกว่าทำตามอะไรความเชื่อของตัวเองด้วยว่าตำแหน่งสสมันเป็นภารกิจอะมันไม่ใช่อาชีพอะเมื่อไหร่ที่มันมีภารกิจคุณก็เข้ามารับอำนาจนั้นเพื่อทำภารกิจเมื่อไหร่ที่มีภารกิจที่สำคัญกว่าคุณก็ไปทำภารกิจอื่นแล้วเมื่อไหร่ที่มันมีความจำเป็นที่ต้องกลับมาทำภารกิจในฐานะสสอำนาจนิติบัญญัติคุณก็กลับมาใหม่มันก็มีหลายหน้างานเพื่อทำเพื่อบ้านเมืองเราอะนะครับเพื่อพรรคเพื่อบ้านเมืองนะครับผมได้คำตอบหรือเปล่าผมไม่แน่ใจคือสรุปวิโรจน์ลงลำดับที่100ป่ะก็น่าจะเดี๋ยวรอประกาศจากทางพรรคดีกว่าเพราะผมอาจจะเป็นคนพูดไม่ได้ประกาศไม่ยังอ่ะยังครับเฉพาะรายชื่อที่ส่งให้ทำ primary เอาว่าตอนนี้100รายชื่อยังมีผมอยู่แน่ๆมี100รายชื่อแต่ยังไม่ได้ลำดับแต่ส่วนลำดับก็เป็นหน้าที่ของพรรคโอเคถ้าอย่างนี้ผมถามต่อก่อนที่จะไปที่คุณจตุพรเพราะคุณอยากให้คุณจตุพรกับคุณสิริโชคแล้วก็แน่นอนคุณวิโรจน์วิเคราะห์เพิ่มเติมเกี่ยวกับการเมืองณตอนนี้ที่ดูเหมือนแบบว่าจะมีการดึงเทคโนแครดเข้ามาร่วมนะครับว่ามันจะเป็นยังไงแต่ต้องถามคุณวิโรจน์ก่อนเลยนะครับว่า MOA ครั้งนี้ฮะคือคุณทำให้เชื่อว่านะฮะน่าจะมีด้อมส้มหลายคนเนี่ยผิดหวังครับและคุณจะสื่อสารอะไรกับเขาเพื่อที่จะให้เขากลับมามีความเชื่อใจกับพรรคของประชาชนพรรคประชาชนอีกครั้งผมคิดว่าตอนนี้เรามองเห็นปัญหาของประเทศเนี่ยอยู่2ปัญหาหลักๆเนาะหนึ่งคือปัญหาสแกมเมอร์นะครับซึ่งผมคิดว่าพรรคการเมืองเนี่ยที่เปิดเรื่องนี้นะครับในสภาเนี่ยถ้าน่าจะเป็นพรรคแรกๆเนี่ยก็น่าจะมาจากการอภิปรายของผมแล้วก็คุณรังสิมันต์โรมเนาะนะครับที่พูดถึงเครือข่ายของเบนจามินมาลเบอร์เกอร์แล้วก็มีผังโยงใยเต็มไปหมดถึงเครือข่ายของการหลอกลวงเงินออนไลน์และการฟอกเงินนะครับแล้วก็ทำให้ประเด็นในเรื่องของสแกมเมอร์เนี่ยถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในสังคมแล้วก็พัวพันมาถึงหลายบุคคลจนนำมาซึ่งการสืบสวนสอบสวนขยายผลจนถึงปัจจุบันแม้ว่าจะไม่ได้ดั่งใจนะครับมากนักแต่ว่าก็เป็นหนึ่งในความรู้สึกที่เราภาคภูมิใจในงานของเรานะครับที่เราสามารถจุดประเด็นเรื่องนี้ไม่อย่างนั้นจะถูกคุณเซนเนี่ยจูงไปที่สงครามชายแดนอยู่นั่นทั้งที่การรบในครั้งนี้เป็นการรบเพื่อมุ่งเป้าไปที่ผลประโยชน์จากเงินสกปรกของคุณเซนนะครับก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาที่1ปัญหาที่2เราพูดกันตรงๆนะครับว่าทำไมเราถึงต้องจำเพาะเจาะจงไปที่การแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ต้องยอมรับว่าการตัดสินใจในครั้งนั้นเนี่ยมันก็มีเงื่อนไขในการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยเพราะว่าถ้าเกิดเราคงรัฐธรรมนูญชุดนี้ผมพูดตรงๆเลยครับนโยบายสำคัญเนี่ยมันจะไม่สามารถผลักดันออกมาได้เลยผมก็เคยคุยกับหลายท่านของพรรคเพื่อไทยว่าเชื่อไหมครับว่า30 บาทรักษาทุกโรคที่เป็นนโยบายชูธงถ้าเกิดมาอยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยผมมั่นใจว่าเสนอไม่ผ่านเราจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเศรษฐกิจและสังคมที่มีนัยสำคัญเลยถ้าเรายังคงยึดโยงกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้นโยบายเศรษฐกิจก็ยังคงแค่แจกกันคนละครึ่งคนละข้างเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อนะครับหรือไม่ก็เป็นนโยบายอุดหนุนผลประโยชน์ทางภาษีช็อปช่วยชาติบ้างช็อปดีมีคืนบ้างซึ่งนั่นคือการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่คนไทยมองการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นนโยบายเศรษฐกิจไปแล้วทั้งที่ยังคงมีความจำเป็นในการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจอีกมากมายทั้งการส่งเสริมการลงทุนในเมกะโปรเจกต์การลงทุนในสาธารณูปโภคที่สำคัญการลงทุนทางเทคโนโลยีที่สำคัญเราทำอะไรไม่ได้เลยดังนั้นเนี่ยมันพอเป็นโจทย์2โจทย์เนี่ยเราเลยจำเป็นจะต้องตัดสินใจอย่างนั้นดังนั้นเนี่ยผมยังคิดว่าโจทย์2โจทย์นี้ยังคงเป็นโจทย์ใหญ่อยู่คือการปราบสแกมเมอร์และการทำให้ประเทศของเราเนี่ยนะครับมีความมั่นคงปลอดภัยแล้วก็จะทำให้เศรษฐกิจสังคมเดินหน้าได้อีกครั้งสำหรับการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับก็ยังคงจำเป็นต้องเดินควบคู่กันไปเสียค่าโง่ไหมครับในครั้งนี้พรรคประชาชนเสียค่าโง่ให้กับพรรคภูมิใจไทยผมคิดไม่ทันแผน
ของอนุทินหรือเปล่าบางคนก็พูดอย่างนั้นนะอันนี้คือผมเอาสิ่งที่สังคมเขาก็พูดอยู่แล้วก็ถามตรงๆ ผมไม่อยาก รู้สึ ให้ อย่างนั้นไหม ผมไม่อยากให้สังคมไทยเชื่อแล้วแบบยอมจำนนว่ายังไงชั่วนาตาปีเนี่ยเกิดกี่ชาติตายกี่ชาติก็ต้องยอมรับรัฐธรรมนูญฉบับที่ร่างโดยคณะรัฐประหารคือรัฐธรรมนูญปี 60น่ะจนเราไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนอะไรได้จนเราจะต้องยอมจำกัดความฝันของเรายอมจำกัดอนาคตของเรา ยอมจำนนว่า เข้าใจประเด็นนี้ เอ้ยยังไงก็ต้องถูกไอ้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ครอบอะ ดังนั้นพอมีโอกาสแม้แต่เพียงน้อยนิดมีช่องมีหลืบก็ต้องเสี่ยงก็ต้องแก้ครับ ก็ต้องพยายามครับ คือผมเคยเล่านิทานเรื่องหนึ่งเขาบอกว่า จับลิงเข้ามาปั๊บแล้วใส่กล้วยเอาไว้ ลิงตัวไหนที่จะเข้าไปหยิบกล้วยปุ๊บเอาน้ำฉีดมันเอาแรงดันสูงฉีดมัน แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนลิงตัวเก่าออกแล้วเอาลิงตัวใหม่ แต่เวลามันฉีดน้ำมันฉีดลิงทุกตัวนะมีลิงตัวไหนจะเข้าไปหยิบกล้วยปุ๊บมันฉีดน้ำฉีดลิงทุกตัวเลยคราวนี้ลิงมันเริ่มกลัวใครมีลิงตัวไหนเนี่ยจะเข้าไปหยิบกล้วยปุ๊บโดนฉีดทุกตัวไอ้ลิงเนี่ยมันก็จะดึงแข้งดึงขาดึงไอ้ลิงที่จะเข้าไปหยิบกล้วยพอเปลี่ยนลิงตัวใหม่มาเรื่อยๆมาแทนลิงตัวเก่าไอ้ลิงตัวใหม่มาไม่รู้ไม่เห็นเอาเห็นกล้วยทำไมหยิบไม่ได้ขึ้นไปหยิบปุ๊บปรากฏว่ามันไม่โดนแรงมันไม่โดนน้ำฉีดนะมันโดนไอ้เพื่อนลิงอะดึงซะก่อนตบตีซะก่อนแม้กระทั่งว่าพอเปลี่ยนลิงชุดใหม่ไปแล้วอ่ะพอมีลิงตัวใดตัวหนึ่งขึ้นจะไปหยิบกล้วยไอ้ลิงที่ชุดใหม่หมดแล้วนะก็ไปดึงกระชากลากถูไอ้ลิงตัวนั้นมาจนกลายเป็นว่าไอ้กล้วยตรงนั้นอ่ะมันหยิบไม่ได้อีกแล้วอ่ะโดยที่ไอ้ลิงชุดใหม่ก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยทำไมถึงหยิบกล้วยไม่ได้ทั้งที่ไม่มีลิงสักตัวถูกฉีดน้ำนะเพราะไอ้ลิงที่ถูกฉีดน้ำถูกเปลี่ยนชุดไปแล้วเราไม่อยากให้รัฐธรรมนูญฉบับปี 60 นั้นเป็นอย่างนั้นน่ะผมตั้งคำถามอ่ะยุทธศาสตร์ชาติ20 ปีอ่ะไอ้คนล่างอ่ะมันเคยมีส่วนหนึ่งของส่วนหยักของสมองคิดถึง Chat GPT หรือ AI หรือเปล่าผมเชื่อว่าไม่มีผมขอมองต่างนิดนึงนะครับ เชิญครับ นานที่จะเป็นฝ่ายค้านมากนะครับเพราะไม่ได้เป็นฝ่ายค้านมานานแล้ว โอเค จริงๆมุมที่ผมมองต่างกับคุณวิโรจน์ก็คือว่าจริง ๆ ถ้าวันนั้นเนี่ยครับคุณวิโรจน์กับพรรคประชาชนเนี่ยเลือกที่จะไปสู่การยุบสภาโดยเลือกคุณชัยเกษมเนี่ยครับภูมิใจไทยก็จะไม่แข็งแกร่งเหมือนวันนี้แล้วโอกาสที่ทางเนี้ยจะได้คะแนนเสียงท่วมท้นนะครับแล้วสามารถที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญก็มีนะครับหนึ่งแล้วสองเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่พรรคภูมิใจไทยจะยอมให้มีการแก้รัฐธรรมนูญเพราะว่าเขาได้ประโยชน์จากรัฐธรรมนูญนี้โดยเฉพาะเรื่องของหัวสวซึ่งสวก็ต้องยอมรับก็เรียกสวใส่สีน้ำเงินไม่มีใครหรอกครับที่จะทุบหม้อข้าวตัวเองซึ่งถ้าเกิดพรรคประชาชนคิดอย่างนี้เนี่ยนะครับแล้วเข้าใจพฤติกรรมของนักการเมืองแบบนี้เนี่ยก็จะรู้ว่าคุณไปทำดีกับเขาไม่ได้หรอกสิ่งที่คุณต้องทำดีคือดีกับประชาชนให้ประชาชนยกมือเลือกคุณเกิน250แต่พอคุณไปทำดีลกับปีศาจเนี่ยปรากฏว่าคุณโดนปีศาจหลอกพอโดนปีศาจหลอกปั๊บเนี่ยคุณเติมเชื้อเพลิงให้ปีศาจก็มีพลังงานเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนทุกวันนี้ปีศาจตัวนี้ที่พรรคส้มพรรคประชาชนสร้างขึ้นมาเนี่ยกำลังเป็นเจ้าแห่งปีศาจโอ้โหเรียกเขาเจ้าแห่งปีศาจเลยนะฮะถ้าเขาได้ยินเขาไม่บอกโอ้ยสิริโชคพูดอย่างนี้ได้ยังไงก็มีทั้งเขากระโดงมีทั้งพวกสวมีทั้งพัวพันเรื่องสแกมเมอร์ผมถามว่าอย่างเนี้ยคุณสร้างเขาขึ้นมาแล้ววันนี้ใครจะหยุดยั้งเขาตอนนี้กลายเป็นระบอบของคุณเนวินไปแล้วนะครับเราจะโดน มันไม่หมายมาแล้วไม่หมิ่นประมาทเพราะว่าจากเดิมเราพูดถึงระบอบทักษิณว่าไปแทรกแซงองค์กรอิสระวันนี้มันมีระบอบใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับระบอบนี้มันโตขึ้นเรื่อยๆก็มาจากทางฝ่ายพรรคประชาชนที่ทำให้มันใหญ่โตขึ้นมาอันนี้ต้องยอมรับนะครับเป็นข้อเท็จจริงเพราะถ้าไม่ไปยกมือให้คุณอนุทินเป็นนายกเนี่ยเขาจะไม่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้หรอกครับก่อนที่ผมจะไปที่พี่ตู่มีอะไรจะพูดไหมเขาพูดขนาดที่ผมพูดเนี่ยเพราะว่ามันมีผลกระทบกับผมเพราะว่าภูมิใจไทยมันก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นแล้วภาคใต้เนี่ยสู้กับภูมิใจไทยอันนี้คือเราถกกันนะถกกันผมก็ตอบสั้นๆว่าการตัดสินใจของเราเนี่ยถ้าเราคิดในเชิงการเมืองแบบคุณสิริโชคคิดเอาผลประโยชน์ของพรรคคิดเอาความนิยมทางการเมืองของพรรคเป็นที่ตั้งผมก็ต้องตัดสินใจตามวิธีคิดของคุณสิริโชคแต่ในวันนั้นเราตัดสินใจเพราะเราเอาผลประโยชน์ของบ้านเมืองเพราะเรารู้ว่าบ้านเมืองมันไปไหนไม่ได้ถ้าตราบใดที่รัฐธรรมนูญปี 60 มันไม่แก้ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเอาความเสียเปรียบได้เปรียบของพรรคได้เอาความนิยมทางการเมืองของพรรคเป็นที่ตั้งผมคิดแบบคุณสิริโชคเลยคิดแบบนักการเมืองเก่าเลยแต่ผมคิดถึงบ้านเมืองไงแล้วผมยอมรับไงณวันนั้นผมว่าหลายคนก็ประเมินที่คุณสิริโชคประเมินเราก็คิดไงแต่เรารู้ว่าถ้าเราเห็นแก่ตัว
เหมือนพรรคการเมืองเดิมๆต้องยอมรับนะครับไม่ใช่ว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยไปร่วมรัฐบาลนะกับพรรคภูมิใจไทยนะถ้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยร่วมนะผมจะไม่ว่าเลยนี่เคยไปนั่งร่วมกันในครม.เขานะเคยไปกินข้าวกับเขาเคยไปงานเลี้ยงกับเขาแต่ผมไม่เคยนะแล้วผมยืนยันว่าผมไม่ร่วมครม.ด้วยเพราะว่าผมต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญจริงๆและถ้าเกิดเอาความนิยมของตัวเองเป็นที่ตั้งก็คิดแบบนั้นแต่ผมเอาบ้านเมืองเป็นที่ตั้งไงแต่ผมมองต่างนะถ้าเราบ้านเมืองก่อนที่ผมจะไปที่พี่ตู่รออยู่แล้วแต่ผมรู้สึกเป็นคนนอกยังไงถ้าเราเอาบ้านเมืองเป็นที่ตั้งเนี่ยจะต้องไปแบบผมเพราะสุดท้ายเป้าหมายคือต้องการแก้รัฐธรรมนูญแต่วิธีการที่คุณทำเนี่ยมันไม่สามารถแก้รัฐธรรมนูญแล้ววันนี้ก็พิสูจน์ชัดว่ามันแก้ไม่ได้นะครับถ้าเป้าหรือแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องดีลกับประชาชนให้ประชาชนเชื่อและคิดว่าต้องแก้แล้วก็เทคะแนนให้คุณ250อย่าไปคิดเรื่องว่าทำเพื่อพรรคมันไม่ใช่ครับถ้าคุณมองว่าปัญหาคือรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็ต้องให้ประชาชนเลือกคุณให้มันมากที่จะแก้รัฐธรรมนูญได้แต่พอไปทำดีลกับปีศาจเนี่ยมันจบอะครับเพราะสุดท้ายปีศาจมันใหญ่ขึ้นแล้วสุดท้ายวันนี้ถามว่าโอกาสแก้รัฐธรรมนูญผมว่าน้อยมากนะครับตอนนี้แทบจะไม่มีเลยผมสั้นนิดเดียวเชิญฮะก็นี่ผมกำลังฟังคุณสุริโยคในนามของพรรคที่เคยไปร่วมกับพลเอกประยุทธ์นะแล้วผมไม่เคยเห็นความพยายามของพรรคประชาธิปัตย์ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างที่คุณสิริโชคพูดมาก่อนเลยผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าหวังในอดีตไม่ได้คงต้องหวังอนาคตว่าหวังว่าพรรคประชาธิปัตย์จะมีความมุ่งมั่นตั้งใจแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างนั้นจริงๆนะแล้วก็อย่าไปร่วมรัฐบาลกับปีศาจแบบที่พรรคประชาธิปัตย์เคยไปร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์อีกขอแย้งนิดนึงนะครับขอแย้งนิดนึงเนี่ยผมไม่ได้บอกผมจะแก้รัฐธรรมนูญแต่ผมว่าถ้าเป้าของทางเนี้ยก็คือว่าต้องการแก้รัฐธรรมนูญเพราะเห็นรัฐธรรมนูญมันมีปัญหาเนี่ยมันก็ควรที่จะทำอย่างที่ผมบอกเพราะวันนี้คุณไปตัดเส้นทางตัวนี้แล้วก็เรียนนิดนึงว่าผมเนี่ยไม่ได้ร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์และคุณอภิสิทธิ์เองเนี่ยก็แสดงสปิริตในการลาออกและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมพวกผมถึงออกจากพรรคประชาธิปัตย์แล้วพอวันนี้เรากลับมาเหมือนเดิมเนี่ยเราก็กลับมาเพื่อที่จะกอบกู้พรรคประชาธิปัตย์ให้เป็นพรรคสถาบันหลักนะครับเพราะฉะนั้นอย่าพยายามปนกันนะครับแล้วก็ผมไม่ได้เรียกร้องแก้รัฐธรรมนูญนะผมกำลังจะบอกว่าถ้าเป้าหมายคือคนอย่างนั้นนี่ผมมองจากนักวิเคราะห์ว่าต้องการเป้าหมายคือต้องการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันต้องเป็นไปอย่างที่ผมบอกก็คือทำอย่างไรนี่ให้ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยมาเลือกอย่างร่วมทนอันนี้ให้ความเป็นธรรมเพราะเขาไม่ได้อยู่ครับแต่ผมยืนยันงี้ตอนหาเสียงทุกพรรคเนี่ยมีนโยบายในการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งนั้นแหละก็อยากให้คุณสิริโชคที่มาเพิ่งกลับเข้ามาพรรคประชาธิปัตย์กลับไปดูนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์นะครับที่คุณสิริโชคเคยลาออกแล้วก็จะคุณสิริโชคจะรู้เองว่ามันมีนโยบายในการแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคประชาธิปัตย์ผมไม่รู้แล้วตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์ที่คุณสิริโชคลาออกกับคุณสิริโชคเข้าไปใหม่มันชื่อเหมือนกันหรือเปล่าหรือว่ามันต้องไปดูไหมว่าไอ้ชื่อเดิมมันมีการรันชื่อใหม่มันมีการรันไหมชื่อเดิมคือชื่อเหมือนกันชื่อเดิมเหมือนกันนี่พี่ตู่เรายังไม่นี่คือมันเป็นการดีเบตย่อมๆนะตอนนี้นะฮะเอาไม่แปลเราวอร์มอัพคุณตู่มองยังไงคือผมมองนะครับตอนคือเรื่องการที่พรรคประชาชนไปโหวตให้ภูมิใจไทยครับแทนที่จะไปโหวตให้กับพรรคเพื่อไทยครับหรือแม้กระทั่งจะไม่โหวตให้ใครไอ้3เส้นทางณขนาดที่หวยยังไม่ออกแบบวันยุบสภานะครับพรรคประชาชนนะครับกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยพรรคเพื่อไทยเขาฉีก MOU นะแล้วก็กระโดดหนีข้ามฝั่งณตอนนั้นใช่มันก็มีแผลค้างคาใจต่อมาถ้าไม่โหวตให้ใครคะแนนก็เป็น3กองนะครับพรรคเพื่อไทยก็รักษาการต่อไปนะครับโหวตพรรคเพื่อไทยนะครับคนก็บอกไอ้พวกนี้เจ็บไม่รู้จักจำเขาเพิ่งฉีกข้ามขั้วตระบัดสัตว์แล้วท้ายที่สุดก็ไปยกย่องเห็นไหมมันก็เป็นวัวกินหางนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยผมก็พอเข้าใจกันได้นะครับคือและผมก็อยากให้วิโรธเข้าสภาทำหน้าที่การเป็นผู้แทนราษฎรผมอธิบายอย่างนี้คือในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยในยุคหนึ่งเนี่ยนะครับการที่จะมีสสลุกขึ้นอภิปรายแบบดีๆเนี่ยนะครับสมัยหนึ่งไม่เกิน50คนใน50คนนั้นเนี่ยนะครับก็เรียง1 ถึง 10นะครับ1 ถึง 20วิโรจน์คน1 ถึง 1 ใน 10แน่นอนในการอภิปรายที่มันเป็นธรรมชาติของการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคือผมเนี่ยเคยมีความรู้สึกเรื่องการไม่ลงเลือกตั้ง
นะครับ ตอนที่ชุมนุมกันแรงๆเนี่ยคุณสุเทพอยู่ฝั่งกบสผมเป็นประธานนปชคุณสุเทพประกาศไม่ลงรับสมัครรับเลือกตั้งผมเองฐานะประธานซีกนี้ผมก็บอกว่าถ้าคุณสุเทพไม่ลงแฟร์กันผมก็ไม่ลงเอาเหมือกันอยู่ข้างนอกกันทั้งคู่สุดท้ายก็ถูกยึดอำนาจไปตอนทำรัฐธรรมนูญเหมือนกันผมเป็นคนที่ไม่รับร่างนะครับถูกจับทัศนคติถูกขังเป็นว่าเล่นเลยก็แล้วกันผมก็บอกว่าถ้ารัฐธรรมนูญผ่านผมไม่ขอลงรับสมัครรับเลือกตั้งวันนั้นผมก็ยังมีสิทธิ์อยู่วันนี้พอมาฟังตอนที่วิโรธพูดตอนแรกเนี่ยว่าไม่ประสงค์จะลงรับสมัครรับเลือกตั้งผมเสียดายเพราะโอกาสที่พรรคประชาชนเนี่ยโดยเฉพาะวิโรธยังต้องเจอหลายด่านยังไม่รู้ว่าเรื่องที่ปปชเนี่ยเขาจะเอาต้นปีนะครับหรือไม่44 44 สสตอนแรกก็ข่าวว่าจะเอาชุดเล็ก11 คนตอนนี้คาดว่าจะคงจะเอาหมดไม่เว้นแม้กระทั่งแคนดิเดตนายกหัวหน้าพรรคถ้าเป็นจริงตามที่ปรากฏไอ้นี่โทษแรงคือตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตเลยครับทีนี้ไอ้เวลาของการเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยผมนี่เคยพ้นโดยสารรัฐธรรมนูญเพราะถูกขังแม่ไปใช้สิทธิ์มาก่อนผมรู้ว่าเนี่ยครับว่าเวลาที่ทำหน้าที่เนี่ยนะครับเวลาที่พอมันไปแล้วเนี่ยโอกาสจะกลับมาเนี่ยมันยากมากที่สุดนะครับผมก็วาดหวังกันว่าเนี่ยนะครับว่าวิโรธเขาจะได้ไปทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับถ้าคิดเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลแบบที่มีการโพสต์ของกองเชียร์ต้องการอธิบายว่าเหตุไม่ลงเพราะจะมาเป็นรัฐมนตรีคือพรรคประชาชนถ้าไม่ได้เสียงเกินครึ่งเนี่ยนะครับโอกาสที่จะตั้งรัฐบาลเนี่ยยากมากที่สุดมันมีแผลใจกันรอบวงเนี่ยทีนี้เนี่ยนะครับทีนี้ไอ้ถึงครึ่งเนี่ยมันก็ยากมากที่สุดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับพูดตรงไหนก็ได้ละไม่จำเป็นต้องเข้าสภาแต่ว่าเมื่อเวทีของสภาที่มีโอกาสเข้าไปก็ควรที่มันจะเป็นสีสันของสภามันมีเสน่ห์นะครับว่าในยุคหนึ่งดาวสภาที่เกิดเนี่ยนะครับว่ามันแต่ละคนแต่ละยุคเนี่ยนะครับมันหายากส่วนสิริโชคนี่ก็รอเข้าอีกรอบหนึ่งเป็นวักกันไปนะครับคือเขาก็เป็นวอลเปเปอร์เป็นดาวสภาด้วยเป็นดาวสภาเป็นอภิปรายด้วย2540นี่จะไปเก็บประกาศไปปราบสแกมเมอร์มันต้องเป็นวอลเปเปอร์เหมือนกันแต่ว่ารอบนี้ก็ไม่เห็นไปยืนข้างเห็นนั่งข้างแล้วไม่พอดีผมต้องลงพื้นที่ลงพื้นที่นึกว่าพี่ยืนหลังแต่ผมไม่จริงๆนิดนึงเนี่ยยืนนิดเดียวนะครับกันเซ้าเล่นแต่ว่าเอาเป็นว่านะครับผมก็วาดหวังว่านะครับว่ารอบนี้เนี่ยมันไม่ได้ถูกตัดจังหวะจนกระทั่งว่าเลือกตั้งไม่สำเร็จนำไปสู่เนี่ยนะครับเป็นการพรรคประชาธิปไตยพรรคระบบรัฐสภากันอีกไอ้นี่ผมว่าพรรคการเมืองเนี่ยต้องช่วยกันคิดนะครับเราผ่านเหตุการณ์ต่างๆกันมาแล้วซึ่งความเป็นจริงนั้นผมเสียดายกกต.ความจริงกกต.ควรจะประชุมพรรคการเมืองกับพรรคการเมืองทุกพรรครัฐบาลฝ่ายความมั่นคงนะครับว่ามาร่วมในการคิดอ่านเพื่อที่จะหาทางออกร่วมกันแต่นี่กกต.ก็ทำหน้าที่กกต.รัฐบาลทำหน้าที่รัฐพรรคการเมืองทำหน้าที่พรรคการเมืองนะครับไอ้บรรยากาศแบบนี้ผมเห็นนะครับกับปี49กับปี57ซึ่งมันมีปลายทางจบลงกันอยู่ผมอยู่ในทั้งสองเหตุการณ์นั้นและผมไม่ปรารถนาจะเกิดให้เห็นกันอีกครั้งหนึ่งส่วนใครจะคิดอย่างไรก็แล้วแต่จริงๆประเด็นของคุณวิโรจน์ประเด็นของพรรคประชาชนเนี่ยที่ผมยกเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่เพื่อตำหนินะครับแต่ผมมองว่าพรรคประชาชนเนี่ยอาจจะยังขาดประสบการณ์ทางการเมืองซึ่งมีความจำเป็นในการที่จะต้องมองว่าพรรคไหนเนี่ยมีพฤติกรรมอย่างไรนะครับในขณะนั้นแล้วผมคิดว่าพอพรรคเนี่ยพรรคประชาชนได้เห็นเนี่ยก็สามารถที่จะปรับตัวเองเพื่อที่จะเป็นหลักให้กับประเทศได้นะครับการขาดประสบการณ์เนี่ยมันไม่ใช่เป็นอะไรที่ผิดมากนะครับมันก็ต้องสะสมประสบการณ์เรื่อยๆต้องชั่วโมงบินน่ะนึกออกใช่ไหมครับอย่างเช่นเนี่ยมีสสคนหนึ่งของพรรคประชาชนบอกว่ามีทหารไว้ทำไมเพราะเขาไม่มีประสบการณ์มันมีการรบกันไงครับใช่ไหมครับเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่รบกันแล้วนะเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นไม่ต้องมีแต่พอมีประสบการณ์เนี่ยก็จะเห็นว่าทหารมีความจำเป็นใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้ผมว่ามันเกิดขึ้นจากการที่เราเรียนรู้ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นผมเลยจะบอกว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะครับอย่าทำดีลกับปีศาจเลยขอร้องแค่นั้นเองทำดีกับประชาชนแค่นั้นเองไม่ได้มีความตั้งใจที่จะตำหนิในสภาที่เหลือมีพระทั้งรูปไหมไม่มีประชาชนดีกว่าพี่วิโรจน์จะพูดอะไรไหมก็ขนาดสีฟ้าที่พี่สิริโชคเคยอยู่ก็ยังเป็นหนึ่งในปีศาจ
จนพี่สิริโชคอยู่ไม่ได้จนต้องออกปีศาจตัวนั้น อันนี้ก็ยอมรับอันนี้ก็ยอมรับ ถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าคือมันมีคนบอกผมแหละว่าเฮ้ยระวังเหลี่ยมนะแต่ทำงานถามจริงฮะเจอคนเหลี่ยมเราต้องเหลี่ยมกลับอะครับแล้วการเมืองไทยมันจะมีความหวังได้ยังไงอะ เรื่อง ผม ต่าง คิดว่า ได้ คือถ้าเกิดเราจะเหลี่ยมเราจะเล่เราต้องโกงสู้โกง เหลี่ยมสู้เหลี่ยมผมว่าบ้านเมืองมันไปไม่ได้อะแต่ผมก็ขอบพระคุณนะครับพี่สิริโชคว่าเมื่อไหร่เจอเหลี่ยมมันก็ต้องระวังมากกว่านี้ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราเจอเหลี่ยม เรายิ่งต้องอาศัยความเปิดเผย ความจริงใจแล้วก็ความโปร่งใสในการสู้กับเล่ห์เหลี่ยมเหล่านั้นผมว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด จะไม่เห็นพรรคประชาชนใช้เล่ห์เหลี่ยมสู้เล่ห์เหลี่ยมใช้การโกงสู้การโกงแน่นอนนะครับก็ขอบพระคุณนะครับพี่สิริโชคที่เข้าใจและให้กำลังใจด้วยนะครับ แต่นิดนึงผมไม่ได้บอกให้ใช้เล่ห์เหลี่ยมนะครับผมแค่บอกว่าให้ไปดีกว่าประชาชน โอเคไม่ได้ใช้ ป เล่ห์ ระ เห ส ลี่ยม บการณ์เยอะ คือเล่ห์เหลี่ยมนี่อย่าไปใช้ไม่ดีแน่นอน ต้องรอดูเลือกตั้งครั้งต่อไปจะเป็นยังไง คือการเมืองนี่มันสลับซับซ้อน แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยวันที่ตัดสินใจกับวันที่ผลปรากฏเนี่ยนะครับ เรามักจะเก่งวันหวยออกกันเสมอนะครับคือวันที่คิดกับวันที่ผลในแต่งั้นไปลำบากมาก แล้วก็น่ากังวลว่าเลือกตั้งครั้งหน้า ถ้ามันมา3 กองกันอีกจะว่ายังไงเนี่ย แต่อย่างที่ผมบอกเนี่ยผมใช้ hindsight ก็คือว่าพอเรื่องเกิดแล้วเนี่ยเราก็ไม่วิเคราะห์ว่าความผิดพลาดอยู่ตรงไหน แต่ณวันนั้นเนี่ยอาจจะวิเคราะห์ไม่ได้ก็ได้นะครับใช่ถ้าใช้คำว่า hindsight นะ hindsight คือเรามองกลับไปแล้วคือพอมองกลับไปเนี่ยผมเชื่อว่าถ้านี่ย้อนเป็นบทเรียนกันได้แต่ว่าผมย้อนกลับ ขนาดนั้นนะว่าถ้าพรรคประชาชนรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเนี่ยถามว่าจะไปทำดีกว่าเขาไหมผมเชื่อว่าถ้าเกิดมองไปอนาคตได้เนี่ยพรรคก็คงไม่ทำหรอกนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับเล่ห์เหลี่ยมมันเป็นแนวทางที่จะต้องเดินหน้าอันนี้พอใช้คำว่า hindsight มันก็ชัดเจนขึ้นนะความหมายของคุณสิริโชคในการวิเคราะห์นะครับเราไม่ได้ทะเลาะกันนะครับ ให้มันสนุกสักนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวจะเบื่อ แต่ผมอยากจะถามประเด็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยอันนี้ผมไม่รู้จะแฟร์ต้องพี่ตู่คนเดียวที่ถามได้หรือเปล่าถามคุณสิริโชคกับคุณวิโรจน์อาจจะมันเพราะมันคนละพรรคเนาะเพราะพี่ตู่ไม่ได้เป็นสังกัดพรรคการเมืองนะครับนี่เขาเรียกให้ไปลงอยู่นี่ผมไม่มีสิทธิ์อันนี้นะฮะคุณผู้ชมก่อนที่จะพูดคุยกันต่อนะครับสั้นๆนิดเดียวนะครับขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มามี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินก้าวสู่60 ปีนะฮะเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับไมบาซินครับขอบคุณมากนะครับเกรเตอร์ฟาร์มาที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่นะฮะหลังจากอมเสร็จแล้วนะฮะดมกันต่อแล้วนะครับพี่วิโรจน์ครับไม่ถึง 3,000 บาทแน่นอนฮะวันนี้สบายใจได้ไม่ได้เป็นผู้แทนแล้วไม่ได้เป็นรักษาใช่คือหมายถึงว่าให้ 3,000 กับ100ยังได้แล้วนี่นะฮะยาดมสมุนไพรตามมังกรทองสูตรดอกไม้หอมนะครับได้รับรางวัลPremium Herbal Products ผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคุณภาพปี 2568 จากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะฮะอันนี้คือกระปุกสีฟ้านี่คือสูตรดั้งเดิมนะส่วนเมื่อสักครู่นี้ที่ผมบอกไปก็คือสูตรดอกไม้หอมเป็นอีกสูตรหนึ่งที่เขาได้รับรางวัลนะครับขอบคุณมากๆครับอ้วยอันโอสถนะฮะที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่ Seagull Electric ครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานมองเห็นความอร่อยทุกขั้นตอนไซส์ใหญ่เสิร์ฟได้ทั้งครอบครัวนะครับหม้อทอดกรอบไร้น้ำมันครับดิจิทัล5 ลิตรนะฮะควบคุมแม่นยำครับตรงตามความต้องการสุกเร็วทั่วถึงกรอบนอกนุ่มในนะครับขอบคุณมากๆนะครับ Seagull Electric นี่ของดีจริงๆนะฮะเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กผมบอกได้เลยนะอันนี้เหมาะกับทุกบ้านผมก็เลยอยากจะให้ทั้ง3ท่านมีเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กนี่คือแบบพกพาเป็นเครื่องบดสับอาหารแบบไร้สายฮะพี่วิโรจน์จะไปสับใครไปบดใครเครื่องนี้แหละฮะจัดไปเต็มที่ชีวิตมีแต่ถูกบด พี่ตู่ครับขออนุญาตนะครับอันนี้ครับ Seagull Electric นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่กรดไหลย้อนครับกรดไหลย้อนต้องวันเกิดฮะยาบรรเทาแสบร้อนกลางอกนะฮะอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนครับต้องวันเกิดนะฮะอันนี้คือยาสามัญประจำบ้านที่จะต้องมีนะฮะคุณผู้ชมครับกรดไหลย้อนต้องวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนขอบคุณมากๆนะครับกรดวันเกิดนะฮะที่แก้กรดไหลย้อนนะฮะ
ที่อยู่เคียงข้างโถไม่เถียงนะครับนี่คือยาสามัญประจำบ้านนะฮะเหมือนกับซีเกิลอิเล็กทริกนะฮะเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กประจำบ้านเช่นเดียวกันนะครับนี่ฮะขอบคุณมากนะฮะซีเกิลนะครับต่อกันที่ Compact Brake ครับก้าวล้ำไปอีกขั้นครับกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุด Compact Primo Gen 2 สูตรพระเบรกเกรดพรีเมียมนะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ Zero Water Absorption Technology ที่เพียบพร้อมไปด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกเลยนะครับพร้อมแล้วที่จะทำให้ทุกเส้นทางอยู่ในคอนโทรลของคุณจัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศนะครับและ Compact Premium Service Center Compact Primo Gen 2 All in Control ขอบคุณมากๆนะครับ Compact Brake นะฮะที่อยู่เคียงข้างโถไม่เถียงนะครับต่อกันที่ยาท่าน้ำขาวครับนี่ฮะของดีผมบอกได้เลยฮะนี่พี่วิโรจน์พี่ตู่ครับ ครับผม อาหารคู่ พี่สิริโชคนะครับนี่คือยาท่าน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราอาหารคู่นะครับมาตรฐาน รับขอรับขอนิดนึงให้พี่สิริโชคอ่านคอมเมนต์อยู่ ต้องชูไหม ต้องถือนี่ยาท่าน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราอาหารคู่มาตรฐานสากลครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง 49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับเพราะฉะนั้นถ้าตามฉลากตัวนี้นะฮะยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาทแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ตามฉลากนะครับ อ่านได้ถูกต้องอันนี้คือพันเรียบร้อยแล้วทุกอย่างของดีนะครับมาตรฐานสากลนะครับ 49 บาทเท่านั้นนี่คือยาท่าน้ำขาวนะครับต่อฮะที่นี่ฮะ BrainTech Tri-Screen นะครับอันนี้คือนวัตกรรมใหม่ครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานได้พร้อมกันถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานทันทีและน้ำหนักเบาด้วยนะครับพกพาสะดวกเลยนะครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital ใน Facebook อย่าพลาดนะฮะถ้าตัดสินใจสั่งซื้อมีขนาด 2 ขนาดด้วยกันนะครับ 14 นิ้วกับ 16 นิ้วครับใส่โค้ดด้วยนะฮะตอนซื้อ Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทครับ 2,000 บาทนั่นคือส่วนลดนะครับนี่นะฮะนี่คือ 14 นิ้วที่โชว์อยู่ในรายการนี่คือ 14 นิ้วนะครับต่อกันที่บริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยครับ ขอบคุณครับ นี่ไว้ซักฟอกรัฐบาลแต่ผมไม่แน่ใจว่าครั้งหน้า อาจจะถูกซักฟอกก็ได้ มีสิทธิ์เป็นไปได้ทั้งหมดถูกไหมพี่ตู่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้มันอยู่ที่ การเลือกตั้งรอบนี้ดูยากมาก ดูยากใช่ไหม ง่ายยากจริง ขนาดนี้นะโพผมยังสงสัยกันนี่นะ สวิงแบบนี้เลย โอ้โหแบบ ตอนนี้ แล้วมันตัวเลขที่เขาทำออกมานี่คือโอ้โห สวิงมาก สวิงมาก ก็อย่าให้เหมือนคนอุดรที่ไปถูกหวยเนี่ยรางวัลที่1เนี่ยแล้วปรากฏว่ารถยนต์จากประเทศลาวมาชนตายทั้งคู่จำข่าวไหมก็คือว่านรกสวรรค์ในคราวเดียวกันเลยคือการเลือกตั้งเนี่ยเพื่อจะบอกว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ต้องติดตามแต่ที่แน่ๆบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดคือผู้เหลือวงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้ครับที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพในร้านค้าชั้นนำมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่านะแบรนด์ Clean Action อันนี้คือของ 7-Eleven และ Lotus นะฮะแบรนด์แชมป์ของ CJ Express แบรนด์ Clean D ของ Big C นะครับและยังมีก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชายแอปส์ดีไซน์สวยห้องน้ำหอมด้วยนะครับสนใจสั่งซื้อหรืออยากผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองติดต่อได้ทุกช่องทางที่ชื่อว่า Thai Detergent Thai Detergent ขอบคุณมากๆเลยนะครับ Thai Detergent นะฮะอยู่เคียงข้างถูกไม่เถียงครับอีกสัก1 SKU ก่อนนิดนึงฮะไปที่ชนอโรมาทิกเลยนะฮะ CHOL นี่คือสิ่งที่คุณพิมพ์ได้ใน Lazada Shopee นะครับ TikTok รวมถึง Facebook CHOL หรือไปกดที่รูปตะกร้าใน YouTube ณตอนนี้ที่ชมอยู่นะครับก็จะมีสินค้ามากมายหลั่งไหลออกมาให้ท่านได้เลือกสรรนะครับหนึ่งในนั้นคือนี่ฮะครีมทามือพังซ่อมได้นี่คือครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้ไม่มีน้ำหอมในนี้นะฮะเราใช้ของจากธรรมชาติเป็นสารสกัดจากธรรมชาติดอกพิโอนี่ไฮยาลูรอนิกต่างๆนะฮะอยู่ในนี้นะครับนี่ผมบอกได้เลยนะฮะว่าทาแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะครับเป็นครีมทามือที่บำรุงมือนะฮะจริงๆเป็น1 ใน 50 SKU ที่ผมมีนะเป็น1 ใน 50 SKU ที่ผมมีนะครับนี่คือแบรนด์ที่เราขายในห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าชั้นนำไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เอ็มคอร์เทียคิงพาวเวอร์นะครับซึ่งเราขายมานานหลายปีอันนี้เป็น1 ในผลิตภัณฑ์ที่เรามีภายใต้แบรนด์ชนอโรมาทิกเพราะฉะนั้นลองเปิดใจดูนะครับราคาผมบอกได้เลยฮะสวยงามมากสำหรับน้ำมันหอมระเหยแท้ที่อยู่ในครีมทามือหลอดนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขายของไปเรียบร้อยต่อนิดเดียวสั้นๆเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอันดับ1คุณยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์ของพรรคเพื่อไทยและยังมีคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์และคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจอันนี้คือสุดท้ายก็ยังมีคนของตระกูลชินวัตรอยู่ต้องมีสิครับไม่มีไม่ได้คำว่าโอเคเดี๋ยวฟังพี่ตู่ก่อนแล้วเดี๋ยวฟังคุณสิริโชคคือถ้าข้ามตระกูลชินดาวงศ์ไม่ได้ปัญหาก็กลับที่เดิมความจริงเคยมีหลักคิด
นะครับตอนที่คุณยิ่งลักษณ์ยุบสภาเนี่ย ครับ จะไม่มีคน3 ตระกูลนี้เข้าสู่การเมืองเพียงแต่ว่าให้คุณยิ่งลักษณ์ลงเป็นสัญลักษณ์ลำดับที่ 11 แล้วก็ต่อมาก็เปลี่ยนใจผลลัพธ์เหมือนเดิมทุกอย่าง ตั้งแต่คุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์คุณนุ้งอิงคนอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณสมัครนะครับเสียชีวิตไปแล้วยังถูกตามไปยึดทรัพย์นะครับนายกสมชายพ่อของยศนันท์2 เดือนครึ่งไม่ได้เข้าทำเนียบแม้แต่เพียงวันเดียว ครับ เศรษฐาทวีสินเนี่ยนะครับก็จบลงไม่สามารถเป็นกรรมการในตลาดหลักทรัพย์ได้อีกเลย บริษัทในตลาดหลักทรัพย์ได้อีกเลยชะตากรรมต่างๆนั้นที่ผมบอกว่าถ้ามองไม่ข้ามวงวานวาดเครือเนี่ยนะครับผมว่าคนไทยเนี่ยเอาละฟังยศนันท์เนี่ยแน่นอนที่สุดอาจจะเป็นศาสตราจารย์เป็นด็อกเตอร์การเมืองนี่มี3 คนอยู่นะตอนนี้ ครับ แต่ว่ามันนะครับในการบริหารประเทศมันไม่ต้องมีคำนำหน้าเหล่านี้หรอกเพราะเขาไม่ได้แข่งว่าใครจบปริญญาเอกมา หรือว่าใครจะเป็นศาสตราจารย์ ครับ ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้น ผมว่านะครับคนไทยอยากจะได้ยินเรื่องวงวานว่านเครือเนี่ยว่าเนี่ยนะครับจะต้องไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวถ้ากรณีนะครับในวันข้างหน้าจะอยู่ในสถานะไหนก็ตาม เพราะผมไม่เชื่อว่าเขาจะได้จัดตั้งเป็นแกนนำรัฐบาลเป็นพรรคร่วมนี้ได้นะครับในนาทีนี้ที่3ก็เก่งแล้ว1 2ก็เป็นเรื่องพรรคของวิโรธกับพรรคภูมิใจไทยไปนะครับแล้วก็หลังจากนั้นที่เหลือก็ไปแข่งขันกันไปทีนี้เนี่ยนะครับผมก็มองว่าเขายังจะต้องพิสูจน์กันมากมายนอกจากการพูดสปีดเดียวแล้วก็จะมาเป็นนายกแล้วเนี่ยนะครับถ้าจะกระซ้าวกันด้วยความเอ็นดูก็บอกว่านักวิทยาศาสตร์มันชอบทดลองแต่ว่าประเทศนี้ประเทศไทยมันไม่ใช่นะครับเป็นเวลาของการทดลองในเรื่องแข่งขันในทางวิทยาศาสตร์เขาอาจจะมีความเติบโตมีความสำเร็จได้แต่ไม่ใช่เรื่องการบริหารประเทศเราต้องการมืออาชีพมาบริหารไม่ใช่นี่นะครับทุกเรื่องคือการทดลองวิทยาศาสตร์มันเป็นเรื่องการทดลองและจึงจะมีความสำเร็จแต่ว่าผมก็มองว่าเนี่ยนะครับเอาละมันก็ถ้าฟังนะครับโดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับภาวะแวดล้อมผมว่าเนี่ยครับจุดหลักนะครับที่คุณยศนันท์จะต้องกล้าพูดนะครับคือจะต้องไม่วงวานว่านเครือเข้ามายุ่งนะครับในการบริหารของตัวเองนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่คนไทยผมเชื่อว่าไม่สบายใจแต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือว่าการไม่ข้าม3 ตระกูลเนี่ยท้ายที่สุดก็จะจบกันแบบเดิมๆเพียงแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันเป็นครั้งที่คนไทยไม่ได้เห็นว่าเขาจะเป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเท่านั้นเองโอเคคุณศิริโชติจะพูดอะไรครับประเด็น คือผมมองว่า ฟังนะวันนี้เนี่ยถ้าไม่มีคนในตระกูลชินวัตรเข้ามาเนี่ยผมว่ายังมีสสของพรรคเพื่อไทยไหลออกไปอีกเยอะโอเคแต่พอมีปั๊บเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการหยุดการไหลออกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีความจำเป็นอันนี้ผมมองในมุมของพรรคเพื่อไทยนะครับในฐานะนักวิเคราะห์ว่ายังมีความจำเป็นสำหรับเขาในการที่ต้องเอาคำว่าชินวัตรอยู่เพราะว่าฐานของคุณทักษิณเนี่ยในหลายๆพื้นที่ก็ยังมีอยู่เพียงแต่ว่าอยู่ที่ว่าเขาสามารถที่จะคงพื้นที่ตรงนี้ไว้หรือเปล่าแต่ว่าการขยายคงจะยากนะครับในช่วงเวลานี้โอเคงั้นคุณวิโรจน์สั้นๆนิดเดียวครับพอดีคุณตู่พูดแล้วผมอยากจะถามคุณประเด็นนี้เลยเอาว่าท้ายสุดเลยคือเมื่อกี้ผมเห็นด้วยกับพี่สิริโชคนะว่าการเมืองเนี่ยตอนนี้มันตีหลายหน้ามากนะครับมันเดายากมากจริงๆผมขีดเส้นใหม่ดีกว่าว่ามันไม่ใช่เรื่องของสีนั้นสีนี้พรรคนั้นพรรคนี้ผมว่าการเลือกตั้งครั้งนี้คือเดิมพันประเทศนะมันคือสีเทานะครับหรือไม่ใช่เทาอ่ะและณวันนี้ผมพูดตรงๆนะครับว่าไอ้สีเทาต่างๆเหล่านี้มันเข้ามาตั้งแต่ยุคคสช.แล้วผ่านหลักสูตรคอนเน็กชันต่างๆเห็นไหมครับภาพที่ปรากฏ 2,550 เศษอย่างเนี้ยมันมีการวางเครือข่ายโครงข่ายมานานแล้วในการเข้าถึงคนใหญ่คนโตผู้มีอำนาจข้าราชการระดับสูงนักการเมืองคนนั้นคนนี้ถ้าวันนี้ประชาชนคนไทยเห็นว่าปัญหาสแกมเมอร์ปัญหาการฟอกเงินมันพัวพันไม่ใช่แค่การหลอกเงินแต่มันทำลายสังคมและเศรษฐกิจไทยการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นมันเป็นการขีดเส้นแล้วครับว่าจะเลือกสีเทากับกลุ่มจารีตที่มันได้ผลประโยชน์กับเงินสกปรกหรือกับกลุ่มก้อนทางการเมืองที่มีความก้าวหน้าที่มองเห็นแผนร้ายของไอ้พวกนี้ออก
แล้วก็ระดมสรรพกำลังร่วมมือกันจัดการกับภัยคุกคามนี้อย่างจริงจังผมว่าประชาชนเนี่ยรู้ดีว่าใครเทาใครไม่เทาผมว่าเนี่ยอยากขีดเส้นอย่างนี้เลยงั้นสุดท้ายสั้นๆนิดเดียวสำหรับคุณวิโรจน์เมื่อกี้คุณตู่พูดมาแล้วน่าสนใจนะว่าสุดท้ายการเลือกตั้งครั้งนี้อาจจะเป็น3กลุ่มก้อนคะแนนเอาตรงๆก็คือมีพรรคประชาชนพรรคภูมิใจไทยพรรคเพื่อไทยนะแล้วสุดท้ายอาจจะต้องมีการจับมือกันคราวนี้พรรคประชาชนณวันนั้นคืออย่างนี้แล้วคุณจะไปจับมือกับภูมิใจไทยหรือเพื่อไทยคือตอนนี้มันกลายเป็นอันนี้ผมสงสัยมากเลยถ้ามีในธงในทุนของกลุ่มก้อนการเมืองใดญาติโกโหติกาครอบครัวไปพัวพันกับธุรกิจผิดกฎหมายที่กัมพูชาไปมีผลประโยชน์ร่วมกันกับตระกูลฮุนมีธุรกิจของครอบครัวของคนใกล้ชิดถูกฮุนเซนจับเป็นตัวประกันคุณคิดว่านักการเมืองกลุ่มเนี้ยจะสามารถแก้ปัญหาสแกมเมอร์และการฟอกเงินได้ไหมทั้งที่เรารู้ว่าเงินที่มาฟอกก็มาจากทางฮุนเซนนั่นแหละถูกไหมถ้าเกิดปรากฏว่าญาติโกโหติกาผมเนี่ยหรือครอบครัวของพี่สิริโชติที่ผมกล้าพูดเพราะว่าไม่มีเกิดไปทำธุรกิจที่ตรงนู้นอะไปทำพนันออนไลน์นะผมกับพี่สิริโชคหรือพี่จุลพรจะกล้าดำเนินการนโยบายยุติการฟอกเงินทางฝั่งนั้นก็ไม่ก็ให้ประชาชนตัดสินครับว่าพรรคการเมืองใดที่มีกลุ่มก้อนทางการเมืองกลุ่มก้อนผู้สนับสนุนญาติโกโหติกาถ้าเกิดไปเกี่ยวข้องกับทางก็อย่าไปเลือกผมพูดตรงๆเลยส่วนนอกนั้นก็แข่งขันเชิงนโยบายอย่างสร้างสรรค์แต่ถ้าสมมติเกิดวันนั้นมันมาถึงที่จะต้องเลือกว่าสุดท้ายเนี่ยมันมีแค่3ก้อนใหญ่แล้วคะแนนเสียงแต่ละพรรคมันไม่ถึงไม่เกินกึ่งนึงอ่ะมันก็จะต้องจับมือกันร่วมตั้งรัฐบาลอ่ะพรรคประชาชนเป็นหนึ่งในสมการสำคัญที่จะเลือกจับมือกับใครเดินไปข้างหน้าที่ผมอยากรู้ว่าหรือว่าวันนี้ยังตอบไม่ได้ผมว่าก็ต้องชัดเจนครับว่าถ้าไปพัวพันเกี่ยวพันโยงใยกับธุรกิจสีเทาเราไม่เอาแน่นอนอันนั้นคือเราก็นั่นไม่เอาซึ่งตอนนั้นก็คืออยู่ในเงื่อนไขของการร่วมรัฐบาลอันนี้ผมเห็นใจมากนะครับเพราะว่าตั้งพรรคเพื่อไทยก็ดีเนี่ยพรรคภูมิใจไทยก็ดีเนี่ยมันก็โดนทั้ง2แผลแล้วโดนทั้ง2แผลเลยเนี่ยทีเนี้ยพอดีผมอยากเป็นพิธีกรด้วยนะไม่ได้เกี่ยวกับพรรคประชาธิปัตย์นะก็คืออยากรู้เพราะว่าปัญหาคือพอมันเป็น3ก้อนเนี่ยแล้วก้อนหนึ่งก็มีความเกี่ยวข้องอีกก้อนหนึ่งก็มีความเกี่ยวข้องเนี่ยแล้วทางพรรคประชาชนเป็นยังไงผมพยายามจะถามคำถามเดียวกันแหละสุดท้ายคือหรือจะมาจับกับผมถึงบอกว่ามันคือการมันคือเงี้ยมันคือการเดิมพันประเทศไงคุณทินนึกภาพไหมเกิดรัฐบาลชุดหน้าเนี่ยสแกมเมอร์ยังปราบไม่ได้ฟอกเงินเต็มไปหมดพี่สิริโชคก็เป็นห่วงอ่ะพี่จตุพรก็เป็นห่วงอ่ะเศรษฐกิจไทยจะเป็นยังไงฮะธุรกิจสุจริตจะอยู่ยังไงฮะอ้าวแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับการหลอกลวงเงินผู้สูงอายุก็ถูกหลอกเหยื่อรายหนึ่ง400,000 บาทสิ้นเนื้อประดาตัวในวัยที่ทำงานไม่ได้แล้วอย่างนี้ไม่ทีนี้ถ้ามี2พรรคนี้จะทำไงครับถ้าเหลือแค่2พรรคนี้2พรรคนี้ทำยังไงเพราะว่าตอนนี้หรือกลายเป็นว่าพรรคภูมิใจไทยกับเพื่อไทยจะกลับมาจับมือกันอีกหรือเปล่าเพราะว่าพอภูมิใจไทยมันใหญ่ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็เลยกลายเป็นปัญหาเนี่ยอย่างที่ผมพยายามพูดมาตลอดนี้คือยังไงผลการเลือกตั้งเนี่ยที่1ที่2ก็ชิงกันเองเนี่ยนะครับคือหมายความว่าภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนนะครับซึ่งใครจะเข้าฮอตไม่รู้แต่ว่ามันก็จะเป็น2ทางที่เหลือเนี่ยเพื่อที่ก็เป็นอีกก้อนหนึ่งนะครับอยู่ที่ว่าใครจะมาใส่ให้ใครปัญหาก็มาจุดเดิมก็คือว่ามันจะเป็นคะแนน3ก้อนเหมือนเดิมมันยากในการที่จะตั้งรัฐบาลมากนะครับซึ่งก็อะไรก็เกิดขึ้นมาได้สำหรับประเทศไทยเนี่ยคือหมายความว่าถ้าเราไม่ผ่านการเมืองปี66เนี่ยเราจะไม่เข้าใจการเมืองเลยว่านะครับเอาอะไรแน่ไม่ได้รับปากวันนี้วันพรุ่งนี้ก็เป็นอื่นสำรวยลืมคำทั้งนั้นจริงๆเนี่ยผมเนี่ยเจ็บใจแทนพรรคประชาชนด้วยซ้ำนะครับวันที่คุณอนุทินยุบสภาเนี่ยแทนที่คุณอนุทินจะยอมรับโดยปริยายว่ายุบสภาเพราะอะไรแต่บอกว่าเพราะทางคุณเท้งเนี่ยเป็นคนตั้งผมเนี่ยวันนี้เขาให้ผมออกผมก็ต้องออกแกบิดอย่างนี้เลยนะทีเดียวเนี่ยผมว่าแล้วยังร่วมได้ไหมครับอย่างเงี้ยนี่ก็พรรคประชาธิปัตย์เขามีฝีมือเรื่องแบบนี้อยู่นะไม่ผมจริงๆผมเห็นจริงๆคือผมเนี่ยในฐานะคนนอกเนี่ยผมเห็นแล้วผมมองว่าไอ้การพูดแบบนี้มันผมว่าไม่โอเคเลยคือผมก็เข้าใจเนาะว่าผมต้องบอกไงว่าผมขอโทษนะครับถ้าเกิดเราทำให้ประชาชนนะครับผิดหวังและเสียใจแต่ว่าผมก็ยืนยันว่าเราก็ตัดสินนะครับใจจากผลประโยชน์ของบ้านเมืองเป็นหลักแล้วผมยืนยันจริงๆผมต้องขออภัยพี่สุโรคถ้าเกิดว่าไปก้าวล่วงเนาะเราจะไม่มีทางที่จะไปทำอะไรที่มันนอกลู่นอกทางจากประชาธิปไตย
ไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหารอย่างนี้เราไม่ทำจะไม่มีคำพูดที่ว่า unfortunately somebody die จากปากนายกรัฐมนตรีของเราแน่นอนนะครับคือเราก็ต้องยึดมั่นอย่างเนี้ยผมถึงบอกว่าจะเหลี่ยมจะเล่ยังไงเราก็สู้แบบตรงไปตรงมา จะว่าเรายังไงเราก็ตรงไปตรงมาผมขอพาดพิง2 อย่างนะครับคือหนึ่งเนี่ย จะชี้แจง เวลาบอกว่า unfortunately เนี่ยผมเข้าใจว่าคุณวิโรจน์อาจจะไม่ได้ชำนาญภาษาเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าไม่จริงๆอันนี้เรื่องจริงผมพูดกับฝรั่งหลายคนแล้วเวลาเราบอก unfortunately เนี่ยเราไม่ได้พูดในแง่ที่เป็นลบแต่เราพูดบอกว่าแต่ว่ามันเวลามันพูดเป็นภาษาไทยเนี่ยพอมันแปลมันเป็นคนละอย่างกันแต่เวลาฝรั่งพูดเนี่ย unfortunately คือเขารู้สึกแย่จริงๆแต่ไม่ใช่เวลาแปลเป็นภาษาไทยมันอีกเรื่องหนึ่งอันเนี้ยลองไปถามนักภาษาดูผมได้เรียนเมืองนอกแต่เด็กๆเนี่ยเวลาผมเจอปัญหาผมก็จะบอก so unfortunate คือมันเป็นอะไรที่แบบโอเคไม่ใช่อย่างที่ทางนี้พยายามพูดนะครับแล้วก็รัฐบาลเนี่ยไม่ได้จัดตั้งที่ค่ายทหารเพราะมันโหวตในสภานะครับวันนั้นเนี่ยคุณจตุพรก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่ามันกลายเป็นวาทกรรมจะถามผมเล่าหมดมันเป็นวาทกรรมมันเป็นวาทกรรมบังเอิญเนี่ยพลเอกประวิตรแกอยู่ในค่ายทหารแกก็เลยไปพูดไปคุยแต่ว่าสุดท้ายการโหวตนายกเนี่ยมันเกิดในสภาและวันนั้นเนี่ยเพื่อไทยเขาไปทรยศคุณสมัครมันก็มีปัญหาอยู่แล้วนะครับไม่เป็นไรตามสุดท้ายผมไม่ถามผมคงไม่ถามนักภาษาผมถามผู้สูญเสียดีกว่าว่าผู้สูญเสียเขารู้สึกยังไงผมให้ความสำคัญกับการตีความด้วยหัวใจไม่ได้ให้ความสำคัญกับการตีความด้วยภาษาไม่แต่ต้องคิดถึงคนที่เขาพูดเนี่ยเขาพูดแบบนี้เนี่ยแต่ว่าคุณไปตีความอีกแบบหนึ่งเนี่ยผมว่ามันไม่แฟร์และผมมองคุณวิโรจน์เป็นคนที่แฟร์ตลอดนะแต่ว่าเฉพาะไอ้ unfortunate เนี่ยผมว่ามันไม่ใช่เพราะว่าคุณทิมก็พูดภาษาอังกฤษได้ Well unfortunately I have to end the show เห็นไหมอันนี้ก็คือไม่ใช่พูดในแง่ที่ไม่ดีไงเอาอย่างนี้มีคนบอกว่าพี่ทินช่วยเบรกนิดนึงเริ่มเละแล้วไม่เราถกกันด้วยความเคารพซึ่งกันและกันก็อาจจะเห็นต่างก็ไม่เป็นไรวอร์มเห็นไหมบรรยากาศเห็นไหมชายแดนมันรบสงครามนี่ขนาดว่าสมมติว่าเลือกตั้งเนี่ยเห็นไหมมันอีกฟิลนึงมันอีกฟิลผมเห็นแกซึมซ่าก็เลยอยากให้แบบนั่นหน่อยนะครับจะได้กระตุ้นด้อมส้มหน่อยอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมสิ่งที่ผมเชื่อว่าทุกคนก็คิดถึงประเทศแหละนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องไม่ลืมก็คือความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนในทุกมิตินะครับหนึ่งในมิตินั้นก็คือเหตุการณ์อุทกภัยทางภาคใต้อย่างที่ผมเคยเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนหน้านี้แล้วผมยังเคยโฟนอินพี่สิริโชคตอนที่ติดอยู่ที่สงขลาใช่ไหมฮะคือเรามีโปรเจกต์ถกไม่ทิ้งคุณผู้ชมครับที่รายการถกไม่ทิ้งของเราภายใต้บริษัทเทโรดิจิทัลเนี่ยเราเดินหน้าจัดทำโครงการเพื่อสังคมนะครับตามสโลแกนก็คือเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียงและในโปรเจกต์นี้เองนะครับถกไม่เถียงของเราต้องขอบคุณนะครับบริษัทอ้วยอันโอสถบริษัทอ้วยอันโอสถจำกัดครับมอบยาน้ำเขากุย50โหลยาน้ำแก้ไอผสมมะขามป้อม37โหลฟ้าทลายโจรอ้วยอัน20หีบนะขมิ้นชันอ้วยอัน20หีบยาแก้ไอมะแว้งน้ำเชื่อม60โหลยาแก้ไอเด็ก60โหลรวมทั้งหมดเนี่ย247ชิ้นนะฮะร่วมกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะฮะศูนย์พักพิงอันนี้คือมอบให้และเป็นตัวแทนในการไปแจกจ่ายกระจายด้วยนะฮะทางด้านของภาคใต้ด้วยนะครับนอกจากนี้ต้องขอบคุณข้าวตราฉัตรนะฮะข้าวตราฉัตรมอบข้าวตราฉัตร60ถุงเราร่วมกับมูลนิธิชัยอนันต์ถกไม่เถียงร่วมกับมูลนิธิชัยอนันต์นะครับมอบสิ่งของเหล่านี้นะไปให้กับพ่อแม่พี่น้องที่รับความเดือดร้อนนอกเหนือจากนี้ขอบคุณบริษัท Wellness Mark จำกัดนะครับเอาขึ้นมาเลยฮะ Wellness Mark จำกัดมอบกระทะเนี่ยฮะอันนี้คือข้าวตาฉัตรนี่คือข้าวตาฉัตรนี่ผมไปมอบที่มูลนิธิเองเลยนะฮะนี่นะผ่านถกไม่เถียงไปให้กับมูลนิธิชัยอนันต์นะครับนอกจากนี้บริษัท Wellness Mark นี่ฮะบริษัท Wellness Mark จำกัดมอบกระทะโคเรียคิงครับทั้งหมด25ชิ้นร่วมกับมูลนิธิชัยอนันต์เช่นเดียวกันที่ได้รับฟีดแบ็กกลับมาคือว่าของข้าวของอะไรอาหารเต็มหน้าแต่ว่าไม่มีที่ทำหม้อหุงข้าวอะไรพวกนี้ไปหมดนึกออกป่ะกระทะเนี่ยไม่มีหมดก็นี่แหละฮะโคเรียคิงขอบคุณมากๆนะครับ Wellness Mark ที่ร่วมกันมอบนะของผ่านรายการถกไม่เถียงผ่านมูลนิธิชัยอนันต์นะครับขอบคุณมากๆนะครับอันนี้สิ่งของเหล่านี้ถูกไปกระจายสู่พ่อแม่พี่น้องชาวหาดใหญ่ที่อยู่ในช่วงของการฟื้นฟูตั้งหลักหลังอุทกภัยนะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการปันน้ำใจให้ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวใต้ผ่านพ้นเวลานี้
ไปอย่างเข้มแข็งนะครับแล้วกลับมายืนหยัดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่เดี๋ยวจะมีอีกนะฮะเพราะนี่เรามอบเป็นทยอยเป็นล็อตไปแล้วนะพี่ตู่พี่สิริโชคพี่วิโรจน์เราก็มอบเป็นล็อตไปแล้วนะครับก็จะมีการอัปเดตขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับนิดเดียวฮะไปดูโหวตกันนิดนึงได้ไหมครับผมถามคุณผู้ชมวันนี้นะครับผมถามว่าคุณคิดว่าการปะทะจะจบลงก่อนสิ้นปีหรือไม่ได้อยู่ที่ 51% ไม่ได้อยู่ที่ 31%ไม่แน่ใจอยู่ที่ 18% นั่นหมายความว่าคนส่วนใหญ่คิดว่าน่าจะจบลงได้จากข้อมูลต่างๆและต้องเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องด่านหน้าชาวทหารทุกๆคนรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับภาครัฐด้วยนะฮะทางรัฐบาลด้วยนะครับเนื่องจากว่านี่คือความเป็นอยู่ของประเทศชาติต่อให้เราอาจจะมีบางคนอาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันกับรัฐบาลนู่นนี่นั่นอันนั้นคือวางไว้ก่อนแต่ถ้าสำหรับประเทศชาติก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆฝ่ายวันนี้ขอบคุณพี่ตู่พี่สิริโชคพี่วิโรจน์มากๆนะครับครับมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ และถ้าท่านอยากจะเห็นทั้ง3ท่านในอีกบทบาทหนึ่งติดตามครับเพราะเราจะปล่อย EP ต่อไปก็คือถกใจคนค้นคนเหลี่ยมฮะ แล้วเป็น3ท่านนี้มาประหลาดวะจำได้ไหมคุณวิโรจน์ไม่เล่นถกใจครูโค่นอำนาจเกมเดี๋ยวเราจะมีการปล่อยเมื่อไหร่นะออนแอร์เมื่อไหร่สิ้นปีเราจะออนแอร์นะครับติดตามได้ก็คือ3ท่านนี้แหละครับเดี๋ยวมาดูนะคุณวิโรจน์เขาจะเก่งขนาดไหนนั่นแหละคุณสิริโชคจะเก่งไหมพี่ตู่จะเป็นยังไงคนเหลี่ยมนะครับติดตามได้นะครับเราถ่ายเทปไปแล้วเดี๋ยวจะมีการออนแอร์จำได้ใช่ไหมคุณวิโรจน์นะว่าใครเหลี่ยมที่สุดนั่นแหละ3ท่านนี้แหละครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามพี่ตู่ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับพี่วิโรจน์ครับเล็กด้วยนะครับขอบคุณพี่ตู่ขอบคุณมากๆทุกท่านเลยนะครับขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาทุกการโหวตด้วยนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความทุกข์อย่าได้ใกล้ความเจ็บไข้อย่าได้มีขอให้มีความสุขสวัสดีนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับหากคุณไม่อยากพลาดถกไม่เถียงตอนเด็ดๆและไม่อยากพลาดเทคนิคความรู้แนวทางในการต่อสู้กับปัญหาที่สักวันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเทโรดิจิทัลนะครับเป็นกำลังใจให้กับถกไม่เถียงด้วยครับมีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไรเรามีขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับจากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียงเพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียง